สวัสดีครับวันนี้ก็มาไลฟ์อีกวันหนึ่งนะครับเมื่อวานไม่ได้มาเพราะว่าเราก็นอนดึกขี้เกียจตื่นตอนเช้านะครับแล้วก็นอนต่อแต่วันนี้ก็มาคุยแป๊บหนึ่งนะครับอันนี้ผมก็ไม่ได้ตั้งเวลาอะไรไปเฉพาะเจาะจงนะสวัสดีครับคุณกัญญานะครับผมก็ไม่ได้ตั้งเวลาไว้เฉพาะเจาะจงว่าจะต้องมากี่โมงมาหรือเปล่ามายังไงนะครับตามสบายใจเลยนะครับก็ อยากจะมาเราก็โผล่มาเลยนะครับงั้นก็แล้วแต่ว่าใครที่ว่างตรงกันพอดีถ้าว่างไม่ตรงกันก็ไม่เป็นไรนะครับก็ดูย้อนหลังเอานะแต่จริงๆผมทำอย่างเงี้ยเพราะว่าเผื่อว่าใครที่มีปัญหาทางด้านอะไรสักอย่างเนี่ยแล้วจะมาถามก็มันเขาเรียกอะไรอะถ้าเรามีบุญวาสนาที่มันตรงกันเนี่ยเราก็จะได้ถามกันนะครับตามตามที่แบบว่าผมมาไลฟ์ตอนช่วงไหนแล้วมีคนมาพอดีก็ถามตอนช่วงนั้นพอดี ถ้าไม่เช่นนั้นก็ต้องไปถามเอานอกรอบนะครับวันนี้วันศุกร์ดิบก่อนวันวาเลนไทน์พรุ่งนี้ก่อนอวยพรแน่นเนืองมดขึ้นแล้วพวกผึ้งอะไม่มีเหรอครับผึ้งมันก็ชอบอะไรที่มันหวานๆใช่ไหมครับชอบดอกไม้ชอบกินอะไรแปลกๆอย่างเงี้ยนะครับอืมก็สวัสดีตอนเช้านะครับพรุ่งนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะไลฟ์หรือไม่ไลฟ์นะครับเดี๋ยวรอดูไปก่อนนะครับถึงที่ทำงานแล้วพอดีเลยถึงตอนเช้ามากเลยนะครับตอนเดือนประจำเดือนควรกินอาหารบำรุงเลือดบ้างก็ดีนะครับถ้ากินได้ก็ดี สวัสดีตอนเช้าด้วยเช่นกันนะครับวันนี้ตอนเช้าๆทุกคนก็คงจะกำลังไปทำงานนะวันที่13นะครับทำงานนี่คือถ้า6:30ก็ไปเช้ามันจะมีบางคนก็ออกกำลังกายตอนเช้าก่อนที่จะไปทำงานนะครับส่วนของผมก็แล้วแต่วันบางวันเราก็ผมจะชอบออกกำลังกายตอนเย็นเสียมากกว่าตอนเช้าก็ไม่ได้ออกแต่ไม่แน่ใจว่าวันนี้หลังจากนี้อาจจะไปออกก็ได้สวัสดีช่วงเช้านะครับอาหารบำรุงเลือดอะไรก็พวกอาหารที่มันเป็นธาตุเหล็กอะครับนะ ถ้าเกิดใครกินพวกตับพวกเครื่องในสัตว์ตรงเนี้ยก็จะมีธาตุเหล็กค่อนข้างสูงนะครับเราก็กินพวกนั้นก็ได้หรือถ้าเกิดจะกินตัวยาธาตุเหล็กไปเลยก็ง่ายดีไม่ต้องไปคิดเยอะนะครับซึ่งยาธาตุเหล็กเนี่ยบางทีเราก็ให้กินวันเว้นวันนะครับวันละเม็ดวันเว้นวันอย่างงี้ก็ได้นะครับวิตามินบำรุงเลือดมันไม่ใช่วิตามินมันเป็นธาตุเหล็กนะครับไม่มีอะไรแนะนำนะครับคือธาตุเหล็กเนี่ยมันเป็นธาตุที่กินแล้วก็ท้องผูกง่ายอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นปกติเวลาที่เราจะให้กินธาตุเหล็กเนี่ยจะให้กินวันเว้นวันนะวันเว้นวันวันละเม็ดนะแต่ถ้าเกิดใครไปกินแบบเก่าเช่นกินเช้ากลางวันเย็นทุกวันเลยอย่างงี้อันนี้ท้องผูกแน่นอนแล้วมันก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรเท่าไรด้วยนะครับซึ่งหมอสมัยก่อนเนี่ยเขาจะให้กันแบบนี้นะครับคือวันละเม็ดเช้ากลางวันเย็นหรือบางคนก็เช้าเย็นแล้วกินทุกวันนะครับซึ่งต่อมาเราพบว่านอกเหนือจากว่ามันไม่ค่อยได้ประโยชน์อะไรแล้วเนี่ยมันยังทำให้เกิดผลเสียคือท้องผูกมากกว่าเดิมอีกนะครับ เราก็จะลดปริมาณลงมาซึ่งได้ประโยชน์เท่ากันหรืออาจจะมากกว่าด้วยซ้ำไปแต่ว่าท้องผูกมันลดลงนะครับก็คือวันละเม็ดวันเว้นวันแบบนั้นเป็นต้นนะครับธาตุเหล็กมันไม่มีอะไรมาทดแทนได้นะครับก็เหมือนกับว่าถ้าเรามีพวกวิตามินตัวหนึ่งอย่างเงี้ยเราก็จะไม่สามารถเอาตัวอื่นมาทดแทนได้นะครับหรือไม่ฉะนั้นเราก็ต้องกินพวกเครื่องในสัตว์เพิ่มเติมนะครับต้มจับฉ่ายใส่บาตรก็ดีนะครับ ในหัวหนาวๆอันนี้ไม่สามารถตอบได้แล้วเหมือนกันว่าแปลว่าอะไรนะครับเพราะว่าผมก็ไม่เคยมีอาการหนาวในหัวยกเว้นว่าตอนกินไอติมเย็นๆแล้วมันเย็นขึ้นในหัวอันนั้นอาจจะบอกได้ว่าหนาวในหัวนะครับคืออาการอะไรบางอย่างเนี่ยหมอเขาไม่สนใจเพราะว่ามันบอกแล้วไม่เข้าใจว่าตกลงคืออะไรนะครับอย่างเหมือนอย่างบางคนเนี่ยบอกเราว่าเนี่ยมีอาการหมุนๆอยู่ในท้องคือผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าหมุนในท้องมันคืออะไรมันใช่มันเป็นบีบๆหรือเปล่าเขาบอกไม่ใช่แล้วมันปวดบริเวณไหน ก็ทั้งท้องเลยอะไรเงี้ยหมุนๆเนี่ยหมุนทั้งเช้ากลางวันเย็นซึ่งพอเราแปลไม่ออกว่ามันแปลว่าอะไรอะคำที่เขาใช้อะเราก็ต้องเดาเอาแล้วอะครับนะแล้วถ้าเดาแล้วมันไม่ตรงกับที่คนไข้เขาบอกมาเนี่ยเขาจะเราก็ทำไงได้เราไม่ใช่คนไข้อะเราก็เดาไม่ได้อยู่ดีเราก็ต้องเดาเท่าที่เราพอจะรู้แล้วก็ถ้าเกิดเขายิ่งตอบคำถามของเราได้ดีเท่าไรเนี่ยเราก็จะตอบได้ตรงกับโลกเขาเท่านั้นนะครับแต่ถ้าเขาเองก็ยังไม่รู้เลยว่าอย่างเช่นแบบเนี่ยเราปวดท้องรำคาญๆบอกไม่ถูกอะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะถ้าคุณบอกไม่ถูกผมไม่รู้จะไปบอกถูกได้ยังไงในเมื่อมันท้องของคุณนะผมก็ไม่รู้จะช่วยยังไงแต่เราอาจจะบอกว่าอาใช่มันเป็นบีบๆหรือเปล่านะมาเป็นพักๆไหมเดี๋ยวแรงเดี๋ยวเบาหรือเปล่าอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับส่วนคำว่าหนาวในหัวนี่มันคือผมก็ไม่รู้เหมือนกันเหมือนกับคุณกินไอติมเย็นๆแล้วหัวมันเย็นเจ็บจี๊ดกันอย่างงั้นขึ้นมาหรือเปล่าหรือว่าเอาน้ำแข็งมาประคบหัวแล้วหัวมันเย็นแบบนั้นหรือเปล่านะครับดังนั้นเนี่ยอันเนี้ยผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าหนาวในหัวแปลว่าอะไรนะครับ ถ้าหนาวจนบางทีน้ำมูกไหลมันก็อาจจะเพราะว่าเย็นจนน้ำมูกไหลก็ได้นะครับถ้าไม่มีไข้จริงๆก็ไม่เป็นไรเหมือนกันนะเพราะถ้ามีไข้เราก็ต้องสงสัยว่าเป็นโรคติดเชื้ออะไรหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดว่าอากาศเย็นแล้วมีน้ำมูกอันเนี้ยก็อาจจะเป็นคนที่บางคนเป็นภูมิแพ้บางคนเป็นเยื่อจมูกมันมีการเปลี่ยนแปลงเวลาอากาศเย็นซึ่งก็ใช้ยาบางกลุ่มที่เป็นยาพ่นจมูกมันก็หายนะครับหรือไม่งั้นก็ต้องไปอยู่ตรงที่อุ่นๆเท่านั้นเองนะ มีการประชุมเรื่อง Asthma กับ COPD ที่ชะอำดีเลยครับนะ Asthma COPD นี่ผมไม่ได้ไปประชุมมาชาติหนึ่งแล้วไม่ได้อัปเดตอะไรสักอย่างเพราะว่าทุกๆครั้งที่ผมไปเนี่ยมันไม่เห็นมีอะไรอัปเดตเลยไม่เห็นมีอะไรน่าสนใจสักอย่างน่ะแต่หลังๆก็เริ่มมีแล้วคือเรื่องของ Asthma เนี่ยมันจะเริ่มมียา Biologics นะครับเป็นยากลุ่มใหม่ที่ปัจจุบันเนี่ยใช้กันเยอะมากเลยแล้วหลายตัวเนี่ยมันมีกลไกการออกฤทธิ์บางอย่างมันเหมือนกัน นะครับหรือบางอย่างก็ไม่มีการเอามาเปรียบเทียบกันเลยทีนี้เราจะเลือกยังไงว่าตกลงเราจะใช้อะไรกันแน่นะครับนี่แหละตรงเนี้ยที่คือปัญหานะครับเช่นบางคนบอกว่าอันนี้ต้องใช้ Omalizumab แต่ Omalizumab มันก็ใช้ในกรณีนี้ไม่ได้เราจะใช้อะไรใช้ Mepolizumab ไหม Reslizumab เป็นยาฉีดมันต้องมาทุกวันอย่างงี้ไม่ได้เหมือนกันหรือ Benralizumab เนี่ยแล้วตอนนี้ใช้ Tezepelumab ใช้ยังไงเนี่ยมันจะมีไอ้ตัวประหลาดอย่างเงี้ยชื่อประหลาดๆอย่างเงี้ยนะ เออบางคนก็อยากจะเอาไปฉีดเองที่บ้านฉีด Dupixent หรือเปล่านะครับพวกอย่างเงี้ยนะครับคือเราจะตัดสินใจยากนะว่าจะใช้อะไรเพราะมันไม่มีใครบอกว่าจะใช้อะไรดีเลยมันแค่มีแนวทางว่าถ้ามีอันนี้น่าจะใช้อันนี้แต่ว่ามันไม่เป๊ะ100%ดังนั้นเนี่ยการไปฟังความเห็นของผู้เชี่ยวชาญบางทีอาจจะสามารถช่วยเหลือเราได้ว่าตกลงเราควรจะใช้อะไรก่อนอะไรหลังนะครับผมนอนวันละกี่ชั่วโมงเมื่อคืนนี้ผมนอน5ชั่วโมงนะครับ พรุ่งนี้ไปเป็นวิทยากรเตรียมตัวอย่างไรเออไม่ได้เตรียมอะไรเลยครับผมทำ PowerPoint ไปแล้วแต่ว่าขี้เกียจไปยุ่งอะไรกับมันก็ทำ PowerPoint นิดๆหน่อยๆนะครับให้มันเหมือนมีอะไรสักอย่างที่เราจะเอามาโชว์ให้เขาดูแล้วเราก็พูดไปตามนั้นแต่จริงๆกะว่าจะพูดนอกสคริปต์อยู่แล้วเพราะเราไม่ได้คิดสคริปต์มานะครับก็ลองดูว่าคนดูเขาจะสงสัยไปทางด้านไหนเราก็จะเล่าไปทางด้านนั้นหรือว่าจะเน้นด้านนั้นมากกว่าด้านอื่นๆนะครับ ยา Mixter ขับลมประจำผมไม่รู้จักยา Mixter นะครับมันชื่อจริงชื่ออะไรนะครับแต่ยาขับลมส่วนใหญ่ก็ไม่ได้อันตรายอะไรมันมักจะเป็น Simethicone ซึ่งก็ไม่ได้มีพิษมีภัยอะไรครับกำแพงเพชรอากาศเย็นดีนะครับอากาศเย็นๆนี่สบายนะครับผมชอบนะอืมอันเนี้ยคุณที่บอกว่าหนาวในหัวเนี่ยผมคิดว่าต้องอธิบายให้มันเหมือนกับชัดเจนมากกว่านั้นนะลองเปรียบเทียบกับอะไรสักอย่างดีกว่าหนาวในหัวนี่คือ ลองใช้คำอธิบายคำอื่นที่ไม่ใช่คำว่าหนาวในหัวนะครับดูซิว่าเราสามารถเล่าได้หรือเปล่าถ้าเล่าได้ผมอาจจะพอจะแก้ได้แต่ว่าถ้าเล่าไม่ได้บอกได้แค่ว่าหนาวในหัวนี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าหมายความว่าอะไรนะครับท้องอืดตอนนอนจะแก้ยังไงก็ต้องแก้ด้วยที่การเปลี่ยนแปลงอาหารช่วงก่อนนอนครับอาหารบางอย่างที่ย่อยยากๆเนี่ยไม่ต้องกินตอนเย็นเพราะมันจะอืดนะครับเคี้ยวให้ละเอียดเคี้ยวเสร็จปุ๊บก็ต้องไปเดินย่อยก่อนนะครับไม่ใช่กินปุ๊บแล้วก็นอนได้เลยอันนี้ไม่ได้นะท้องอืดแน่นอนนะครับ เคยคิดถึงบางคนแล้วเขาติดต่อหรือเปล่ามันคือ telepathic communication โอ้โฮไม่ใช่หรอกครับนะมันเป็นเรื่องที่อาจจะเขาคิดถึงเราพอดีก็อาจจะติดต่อมาก็ได้นะครับพี่สาวก็เป็นหนาวในหัวบอกหมอไม่ได้ต้องอย่างงี้ถ้าคุณบอกหมอไม่ได้เนี่ยหมอก็จะตอบคุณไม่ได้เหมือนกันนะดังนั้นเนี่ยมันเป็นหน้าที่ของคุณด้วยที่จะต้องพยายามอธิบายอาการอะไรที่นอกเหนือจากคำที่ใช้ในปัจจุบันเพราะว่าถ้าไม่อย่างงั้นคุณไปหาหมอคนไหนแล้วเขาก็คุณก็เป็นหนาวในหัวคือผมก็ไม่รู้เหมือนกันคืออะไรนะครับ ไข้มีหรือเปล่าวัดไข้ซิอะไรอย่างเงี้ย
หมอก็จะถามได้แค่พวกเนี้ยหนาวในหัวเฮ้ยมันคืออะไรมันแปลว่าคุณรู้สึกหนาวทั้งร่างกายสั่นสะท้านรู้สึกตัวเย็นอากาศเย็นแบบเนี้ยทั้งๆที่อากาศข้างนอกมันไม่ได้เย็นแบบนั้นหรือเปล่าหรือเหมือนหนาวในหัวเหมือนคุณเอาน้ำแข็งมาแปะหัวแล้วหัวมันถึงหนาวแบบนั้นไหมถ้าคุณบอกว่าไม่ใช่ก็อาจจะต้องไปหาคำบรรยายอื่นนะครับคุณลองคิดอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่คำบรรยายคำว่าหนาวในหัวหาอย่างอื่น ที่มันเปรียบเทียบอะนะครับแบบนั้นแหละหรือไม่เช่นนั้นน่ะลองถามคนในไลฟ์ทั่วไปสิครับว่าคำว่าหนาวในหัวที่พวกเราฟังเนี่ยเราเข้าใจว่าอะไรกันแน่นะครับแล้วลองดูซิว่าคนในไลฟ์เขาจะตอบไปในทิศทางเดียวกันหรือเปล่านะครับหรือว่าเขามีความคิดที่หลากหลายว่าคำว่าหนาวในหัวหมายความว่าอะไรผมก็อยากจะรู้เหมือนกันนะครับอืมอยากเห็นเวลาที่ผมถามประวัติคนไข้ที่ว่าถามละเอียดมากก็ก็จะถามละเอียดเหมือนกันเพราะว่าผมต้องการจะรู้ว่ามันคืออะไรนะครับ เด็ก3ขวบไม่จำเป็นต้องซื้อวิตามินอะไรให้กินครับให้กินอาหารที่มันหลากหลายก็เพียงพอแล้วครับไม่ทานเนื้อสัตว์เลยต้องเสริมวิตามิน B ไหมครับควรครับวิตามิน B12 เนี่ยควรจะต้องทานเสริมนะครับคือไอ้วิตามิน B12 เนี่ยมันจะมีในสัตว์เสียส่วนใหญ่ในพืชเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีจะมีข้อยกเว้นอย่างหนึ่งคือถ้าเกิดคุณเป็นพวกชอบกินเห็ดเหมือนผมเนี่ยก็เห็ดเนี่ยมันมีวิตามิน B12 เหมือนกันก็กินเห็ดเข้าไปเยอะๆแล้วกันนะครับถ้าไม่อยากกินอะไรเสริมนะครับ แล้วถ้าไม่ทานเนื้อสัตว์เนี่ยบางทีคุณจะต้องทานโปรตีนจากพืชเยอะหน่อยนะครับเหตุผลที่ต้องทานโปรตีนจากพืชเยอะเพราะว่าในเนื้อสัตว์เนี่ยโปรตีนมันเยอะมันย่อยง่ายดูดซึมง่ายแต่โปรตีนจากพืชเนี่ยมันดูดซึมยากนะครับมันเป็นพวกไฟเบอร์ต่างๆซึ่งมันจะขัดขวางการดูดซึมโปรตีนดังนั้นเนี่ยถ้าจะกินโปรตีนจากพืชให้เพียงพอคุณต้องกินเข้าไปเยอะๆเลยพวกถั่วพวกอะไรเงี้ยนะต้องเยอะๆนะครับมันถึงจะได้เท่ากับปริมาณเนื้อสัตว์นะครับ เพิ่งโดนถ้วยร้อนๆมือเกิดแผลพุพองควรกินยาแก้อักเสบไม่ต้องกินครับยาแก้ปวดธรรมดานะครับแล้วก็แปะน้ำเย็นนะครับยาลดบวมคือยาลดบวมไม่ได้ผลหรอกนะครับยาลดบวมจริงๆไม่มีประโยชน์นะแต่เขาก็มีจ่ายกันผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับมันรู้สึกที่เมืองไทยจะชื่อ Serratiopeptidase หรือ Danzen นะครับหรืออะไรเนี่ยแหละสักตัวหนึ่งอเมริกาเนี่ยไม่มีเพราะว่ามันเป็นยาที่ไม่ได้ผลเราก็ไม่ได้ใช้กันแต่ว่าอยู่ที่นี่หมอเขาจ่ายกันนะครับคือไม่รู้จ่ายแล้วมันได้ผลจริงหรือเปล่านะดังนั้นถ้าเราโดนแก้วร้อนๆอะไรพวกนี้มาสิ่งที่ดีสุดคือประคบเย็นแล้วก็ไอ้การเอายาสีฟันมาทาเนี่ยไม่ได้ผลนะไม่ต้องไปทำนะครับถ้าจะใช้ว่านหางจระเข้คุณลองได้หรือบัวหิมะถ้าอยากลองก็ลองได้เหมือนกันนะครับแต่ดีที่สุดคือเอาอะไรเย็นๆแปะไว้นะครับ แล้วถ้ามันเจ็บก็ยาแก้ปวดธรรมดานะครับยาฆ่าเชื้อเนี่ยไม่ต้องกินนะมันไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับแม่ผ่าตัดหัวใจกล้ามเนื้อหัวใจตายเส้น3ติด3เส้นหมอแจ้งจะถอดเครื่องพยุงหัวใจออกเพื่อให้หัวใจทำงานเองกล้ามเนื้อหัวใจตายบางส่วนถึง3เส้นถอดแล้วมีโอกาสรอดหรือเปล่าก็มีนะครับมีทั้งมีและไม่มีแต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับการทำงานของหัวใจเนี่ยมันได้แค่ไหนนะครับถ้าเราสงสัยเนี่ยเราต้องถามคุณหมอไปตรงๆเลยว่าถอดแล้วมีโอกาสรอดหรือเปล่าคะ แล้วโอกาสรอดเนี่ยเราดูจากอะไรในกรณีของคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่ามันต้องประเมินหลายอย่างนะคือเครื่องพยุงหัวใจเนี่ยอันเนี้ยเครื่องอะไรที่ใช้อยู่ใช้เครื่อง ECMO หรือเปล่านะครับคือถ้าเกิดเครื่อง ECMO เนี่ยโดยทั่วๆไปเราก็ถอดได้อยู่แล้วหรือว่าบางคนใช้ LVADs อยู่หรือใช้bypass สักอย่างอยู่นะครับหรืออะไรอะ Tandem Heart อย่างเงี้ยนะคือแต่ละอย่างมันก็เครื่องไม่เหมือนกันนะครับบางคนใส่เครื่องเป็น IABP เป็นบอลลูนตัวหนึ่งนะครับ วิธีในการประเมินเราก็ต้องประเมินดูว่าทำ Echo หัวใจกล้ามเนื้อหัวใจมันกลับมาได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะครับลักษณะการตอบสนองความดันโลหิตเป็นยังไงต้องให้ยาความดันโลหิตอยู่หรือเปล่าในตอนนี้ถ้าไม่ต้องใช้ยาความดันโลหิตเลยไม่ต้องใช้ยากระตุ้นหัวใจเลยแล้วหัวใจมันเริ่มบีบตัวดี30% 40%ไม่มีภาวะน้ำเกินในร่างกายไม่มีภาวะหัวใจวายอย่างเงี้ยเราก็ต้องค่อยๆลดการช่วยเหลือจากเครื่องนะครับ แล้วพอมันลดได้มากๆแล้วปุ๊บ1อย่างงี้แปลว่าเราพร้อมแล้วเราหยุดเครื่องได้นะครับอืมจริงๆเนี่ยเวลาที่ผมทำงานที่ต่างประเทศเนี่ยการตัดสินใจจะหยุดการใช้เครื่องอะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้าไม่ใช่ในกรณีที่เรารู้ว่าคนไข้จะเสียชีวิตแน่ๆนะผมจะไม่บอกญาตินะเพราะว่าการตัดสินใจมันอยู่ที่ผมไม่ใช่อยู่ที่ญาติแล้วก็ไม่อยู่ที่คนไข้ไม่ได้อยู่ที่ใครเลยสักคนเดียวนะครับมันอยู่ที่เรา
ว่าเราประเมินอาการได้เพียงพอหรือยังว่าถ้าเราประเมินได้ดีแล้วเนี่ยเราคิดว่าคนไข้จะดีเราหยุดเองครับเราไม่ต้องถามใครเหมือนถ้าผมรู้สึกว่าคนเนี้ยถอดท่อช่วยหายใจได้แล้วผมถอดเองเลยเราไม่ต้องสนใจว่าญาติเขาจะว่าไงนะคือถ้าเรารู้สึกว่าพร้อมมีข้อมูลครบทุกอย่างเราถอดนะเราอาจจะแจ้งญาติเนี่ยคนไข้พร้อมที่จะถอดท่อช่วยหายใจออกแล้วนะเดี๋ยวเราถอดเลยนะครับเพราะว่าบางอย่างเนี่ยความรู้แล้วก็ความเข้าใจมันต้องใช้อะไรหลายๆอย่างที่ซับซ้อนมากแล้วเราเล่าให้คนไข้ไปหรือเล่าให้ญาติไปเนี่ยมีแต่คำถามแล้วจะไม่เข้าใจเสียเปล่าๆนะครับบางอย่างเราก็ต้องเอามาอยู่ในมือเราแล้วก็ทำเสียเองนะครับแต่ถ้าจะเป็นกรณีที่อ่าถึงวาระสุดท้ายของชีวิตที่เรารู้ว่าคนไข้เนี่ยเขาจะไม่รอดจริงๆแล้วเนี่ยอันเนี้ยเราจะคุยกับญาติก่อนนะครับคุยกับญาติก่อนว่าเราจะทำแบบนี้ยังไงดีเมื่อไหร่ที่ครอบครัวรู้สึกว่าพร้อมตัดสินใจได้เรามาทำกันนะครับแบบนั้นเป็นต้นคุณสุวรรณีบอกว่าเป็นความดันสูงกับ Rheumatoid สังเกตตัวเอง3-4เดือนมานี้รู้สึกว่าร้อนผิดปกติสาเหตุเพราะว่ายาที่กินหรืออาหารที่กินฉี่ร้อนกว่าปกติอืม ส่วนใหญ่มันไม่เกี่ยวกับยานะยาเนี่ยมันไม่ทำให้ฉี่ร้อนยกเว้นว่าถ้าฉี่แสบเนี่ยต้องไปตรวจนะครับว่ามีการติดเชื้ออะไรหรือเปล่านะครับถ้าเกิดว่าร้อนรู้สึกว่ามันผิดปกติต้องไปตรวจก่อนเสมอเลยในคนที่มีความดันโลหิตสูงRheumatoidมันกินยาอยู่ถ้าเป็นยาที่กดภูมิต้านทานอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้เรามีการติดเชื้อได้ง่ายนะครับดังนั้นเราก็ต้องไปตรวจว่าเรามีการติดเชื้อทางเดินปัสสาวะทำให้ฉี่เราเป็นอย่างงั้นหรือเปล่าถ้าเราไม่เคยตรวจก็ไปตรวจแต่ถ้าเราตรวจแล้วปกติทุกครั้งเลยอันนั้นเนี่ยก็เพราะว่า เราอาจจะมีการดื่มน้ำได้ไม่เพียงพอนะครับหรือถ้ามี Rheumatoid เราก็สังเกตง่ายๆว่า Rheumatoid มันกำเริบอยู่หรือเปล่ามันปวดไหมนะครับโอ้ถ้ามันปวดตลอดเวลาร้อนตลอดเวลาอย่างงี้ก็แปลว่ามันอาจจะเกี่ยวข้องกับ Rheumatoid แล้วนะครับแต่ถ้า Rheumatoid แล้วโรคสงบไม่ปวดอะไรทั้งสิ้นนะครับเอ่อตรวจปัสสาวะก็ไม่มีการติดเชื้ออะไรทั้งสิ้นมันร้อนของมันเองอย่างงั้นก็กินน้ำเยอะๆครับมันจะช่วยได้นะครับตอนเรียนแพทย์ผมติวเพื่อนหรือเปล่าไม่ค่อยได้ติวครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยสุงสิงกับเพื่อนเวลาที่ผมเรียนแพทย์นะไปติวกับเขาทีไรเนี่ยเขาก็คุยกันเล่นคุยสนุกคุยไปเรื่อยๆนะตกลงไม่ได้ติวสักทีนะผมก็เลยไม่ค่อยไปอ่านหนังสือกับใครนะครับเป็นมะเร็งตับอ่อนผ่าแล้วให้คีโมแล้วฉายแสง2เดือนไปตรวจ MRI ไม่พบก้อนแล้วค่ามะเร็ง400หมอบอกสูงใช่ครับสูงแต่ค่ามะเร็งเนี่ยคือน่าจะเป็นตัว CA 199ถ้า400ถือว่าสูงนะครับก็อาจจะต้องไปตรวจซ้ำอยู่เรื่อยๆนะครับเคมีบำบัดก็อาจจะต้องทำซ้ำอยู่นะครับ กินเหล้าวันละ1เป๊กอันตรายหรือเปล่าถ้าเป๊กเล็กก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับแต่ก็ไม่เสมอไปนะมันขึ้นอยู่ว่าคุณยังไงถ้าผมบอกว่าเนี่ยถ้าคุณมีลูกมีหลานให้หลานกินเหล้าวันละเป๊กเนี่ยจะอันตรายหรือเปล่านะคำตอบก็จะเปลี่ยนแปลงไปทันทีเลยนะครับว่ามันอันตรายนะครับใช่ไหมครับอายุ58ยืดเส้นยืดสายแล้วมึนศีรษะเพราะว่าอะไรเรายืดยังไงครับคือนั่งอยู่เฉยๆแล้วยืดเรานอนลงไปแล้วยืดหรือเรายืนแล้วยืดหรือเราก้มหัวลงไปแล้วยืดซึ่งมันไม่เหมือนกันนะครับ อืมแก้อย่างไรเพิ่งยื่นได้ไม่กี่วันนี้เองไม่ได้เป็นเบาหวานไขมันความดันแต่เป็นหินปูนในหูหลุดเป็นประจำและเวียนศีรษะบางครั้งถ้าอาการมันเหมือนกับหินปูนในหูหลุดเนี่ยก็ต้องไปทำกายภาพเพื่อจะเอาหินปูนกลับเข้าสู่ที่เดิมแล้วเราต้องศึกษาว่าเอ๊ะเขาทำกายภาพกันท่าไหนนะครับแล้วเอามาทำเสียเองด้วยมันจะได้ไม่เป็นนะครับ อืมยืดเส้นยืดสายโดยทั่วไปไม่ควรจะมึนหัวยกเว้นว่าเราหมุนไปหมุนมาก้มตัวยืดคอหมุนอย่างเงี้ยเป็นแหงๆเลยนะครับถ้าเกิดยิ่งคุณเป็นหินปูนในหูหลุดน่ะวิธีง่ายๆคือคุณทำหน้านิ่งๆครับอยู่เฉยๆจะยืดก็ยืดแต่ส่วนอื่นเช่นเอาหน้าหันไปตรงๆไม่ต้องก้มไม่ต้องเงยไม่ต้องหมุนคอไม่ต้องอย่างเงี้ยเลยเอาหน้าอย่างเงี้ยแล้วจะยืดก็ยืดแขนใช่ไหมยืดไปข้างหน้ายืดแล้วยืดไปข้างๆยืดอย่างเงี้ยนะครับ คอก็ไว้เฉยๆก็ได้ ถ้าจะหมุนก็หมุนช้าๆมากๆอย่างเงี้ยจะยืดก็ทำอย่างงั้นนะครับแล้วก็ไม่ต้องก้มนะถ้าท่าไหนที่มันต้องก้มต้องเงยต้องอะไรอย่างเงี้ยก็นอนอยู่บนเตียงดีกว่านอนอยู่บนเตียงแล้วก็ยืดบนเตียงมันจะได้ไม่เป็นอะไรนะครับออกกำลังกายตอนเช้าที่ฟิตเนสจะดีเลยครับ SCG ใช้แบบชั้นไขมันหรือเข้ากล้ามเนื้อฉีดเข้ากล้ามครับกรณีทำ IF มาทั้งคืนแล้วออกกำลังกายตอนเช้าจำเป็นต้องรีบทานอาหารเข้าไปหลังออกกำลังกายเสร็จในกี่ชั่วโมง ไม่ต้องรีบครับเอาตามสบายอย่าไปรีบนะครับรีบมันก็ไม่ดีนะมันจุกเอามีไทรอยด์ข้างเดียวส่งผลให้ร่างกายในอนาคตไม่ได้มีปัญหาอะไรครับไทรอยด์ข้างเดียวก็เพียงพอนะครับก็สวัสดีทุกคนตอนเช้าด้วยนะครับเชียงใหม่ PM 0.5มันเพิ่มขึ้นต้อง
หลบอยู่ในบ้านดีกว่าถ้าจะออกจากบ้านก็หน้ากากไว้ดีหน่อยนะครับอายุ50ปวดประจำเดือนมากอายุเท่าไรจะหมดประจำเดือนมันควรจะหมดได้แล้วครับแต่ถ้ายังไม่หมดแล้วมันมีอาการปวดเนี่ยควรจะไปตรวจดีกว่านะครับเสียงวี๊ในหูเป็นมา2เดือนเป็นตอนความดัน150ก็ถ้าอย่างงั้นก็คุมความดันลงมาถ้ามันหายก็โชคดีเพราะว่าเสียงวี๊ในหูเนี่ยถ้ามันเป็นนานอะส่วนใหญ่มันไม่หายตลอดชีวิตนะไม่ว่าคุณจะไปกินอะไรมันก็ไม่หายนะครับก็ต้องทนอยู่กับมันไปตลอดชีวิตนี่แหละนะครับดังนั้นถ้าของเรามีตัวกระตุ้นชัดเจนเนี่ยถือว่าโชคดีมากเลยนะถ้าความดัน150คุณก็ทำให้ความดันลงมาเหลือ120สินะครับทำยังไงกินยาสิครับง่ายๆเลยนะถ้าบางคนต่อรองขอไม่อยากกินยาก็ไปออกกำลังกายได้นะครับวิ่งออกกำลังกายทุกวันนะครับ นอนพักผ่อนให้เพียงพออย่าเครียดแล้วก็อาหารก็ทานเองลดปริมาณโซเดียมลงพอความดันเป็นปกติแล้วคุณหายก็โชคดีนะครับแต่ถ้าเกิดคุณไม่หายความดันยังสูงก็กินยาง่ายๆเลยนอนน้อย4-5ชั่วโมงทำให้พุงโต่งได้หรือเปล่าได้ครับแล้วก็ทำให้เป็นภูมิแพ้ด้วยนะครับเป็นโรคกลัวที่แคบโรคกลัวคนนี้โรคนี้คนเป็นกันเยอะเยอะเหมือนกันครับนอน6ชั่วโมงนิดๆผ่านวัยทองมา3-4ปีไม่เป็นไรครับอันนี้อะไร เจอย้ายไลฟ์ทั้งเช้าเย็นเอ๊ะวันผมไม่ได้ไลฟ์ตอนเย็นเมื่อวานนะครับไลฟ์ตอนเช้าอย่างเดียวโอ้โฮอยู่นิวเจอร์ซีย์เหรอครับก็ดีนะครับน่าไปน่าไปเที่ยวเล่นหูข้างซ้ายจะดังวีดๆบ่อยมากโดยเฉพาะตอนนอนใหม่ๆสักพักถึงจะดีขึ้นรักษายังไงดีรักษาเนี่ยต้องไปหาคุณหมอก่อนอันดับแรกเลยนะครับเวลาที่คุณมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยต้องไปปรึกษาคุณหมอแล้วก็ต้องถามว่าคุณเป็นอะไรและที่สำคัญคือต้องตรวจให้เรียบร้อยก่อนนะครับตรวจให้เรียบร้อยก่อนเลยว่ามันคืออะไร นะถ้ามันวีดๆบ่อยมากโดยเฉพาะตอนนอนใหม่ๆไปตรวจดูซิหูมันมีอะไรตรงนั้นหรือเปล่านะครับมีตัวอะไรกระตุ้นไหมอย่างงี้เป็นต้นนะครับไปตรวจหูกับหมอหูคอจมูกเลยถ้าเราสงสัยอะไรอย่าลืมนะเพราะว่าหลายๆครั้งเนี่ยเราไปหาหมอแล้วเราไม่ถามเลยอะนะครับหรือว่าหมอก็ไม่มีเวลาไม่ตอบเราเลยแล้วคือมันร่างกายเรานะครับเราออกมาแล้วเราแบบเรากลับบ้านงงๆเนี่ยหมอก็ไม่คุยอะไรกับเราเลยเราถามก็ไม่ตอบนะครับ เราก็รับยามาแล้วก็ไม่อยากจะกินยาเดี๋ยวตับพังไตพังอะไรอีกเงี้ยเราก็ไม่ได้สนใจถามให้มันชัดเจนคือถ้าร่างกายเราเนี่ยเราต้องถามถูกไหมเหมือนถ้าเกิดคุณไปกินข้าวอย่างเงี้ยนะครับแล้วพนักงานเขาเอาข้าวมาเสิร์ฟให้คุณแล้วไอ้สิ่งที่เอามาเสิร์ฟมันไม่ตรงกับสิ่งที่คุณต้องการแล้วคุณจะกินไหมอะคุณบอกเออไม่ใช่ๆเถียงใหญ่เลยใช่ไหมเราก็เอาไปคืนได้เพราะว่ามันคือสิทธิ์ของเราในการรักษาสิทธิ์เราก็ต้องอย่างงั้นเหมือนกันกับร่างกายของเรายิ่งสำคัญกว่าอาหารที่คุณไปกินอีกนะครับ เกิดเขาเอาอาหารมามีแมลงตกอยู่ในนั้นนะคุณจะกินไหมไม่กินถูกไหมครับเราก็คืนนะดังนั้นมันคือสิทธิ์ของเราที่เราจะต้องถามนะครับมีอาการเย็นที่หัวเหมือนเอาน้ำเย็นมาหมักผมใส่หมวกอุ่นๆแล้วจะดีขึ้นถ้าอย่างงั้นก็ต้องใส่หมวกอุ่นๆนะครับอืมนอนราบแล้วแน่นหน้าอกเป็นอะไรมันก็เป็นได้หลายอย่างเช่นกรดไหลย้อนก็ได้นะครับมีแก๊สในกระเพาะเยอะเกินไปนอนราบแล้วก็แน่นหน้าอกหรือบางคนถ้านอนสักพักแล้วแน่นอนไปนานๆแล้วถึงจะแน่นเนี่ยพวกเนี้ยก็ต้องระวังพวกโรคน้ำท่วมปอดที่เป็นจากโรคหัวใจต่างๆเป็นต้นนะครับถ้าไม่เคยตรวจแนะนำว่าควรจะต้องไปตรวจนะครับ แต่ส่วนใหญ่พวกที่นอนแล้วแน่นทันทีเลยเนี่ยมี2โรคเท่านั้นเองโรคแรกก็คือกรดไหลย้อนซึ่งมันเป็นทันทีกับโรคที่2คือเป็นไส้เลื่อนของกระบังลมหรือว่าหลอดอาหารหรือกระเพาะเนี่ยมันเลื่อนขึ้นมาปิดตรงนี้ทันทีก็จะเกิดอาการแน่นหน้าอกทันทีที่นอนลงนะครับทันทีหมายความว่านอนปุ๊บเป็นปั๊บเลยแต่ถ้านอนไปสักพักแล้วถึงจะเป็นอย่างเงี้ยอาจจะเป็นน้ำท่วมปอดนะครับทำบวบผัดก็ดีเลยครับ ก่อนจะเป็นคือปวดขมับเหนือหูเหมือนเส้นเลือดมันจะตึงเส้นเลือดมันไม่ตึงนะครับที่ตึงเนี่ยคือกล้ามเนื้อถ้าเหมือนคือลองนวดสิครับลองนวดบริเวณนั้นอย่าให้มันตึงนะหรือบางทีถ้าเกิดว่าเราเป็นคนที่ใช้กำลังกล้ามเนื้อตรงนั้นบ่อยๆจนชินน่ะมันก็จะมีการตึงได้นะครับกล้ามเนื้อหัวใจอ่อนแรง กล้ามเนื้อหัวใจอ่อนแรงเนี่ยส่วนใหญ่มันก็เป็นเพราะว่าเส้นเลือดไปเลี้ยงหัวใจได้ไม่เพียงพอนะครับแต่ก็เป็นเพียงแค่สาเหตุหนึ่งเท่านั้นซึ่งมันเป็นสาเหตุหลักดังนั้นถ้า
คนไหนที่มีกล้ามเนื้อหัวใจมันทำงานลดลงกว่าปกติเนี่ยเราก็จะตรวจเส้นเลือดหัวใจก่อนเลยอันดับแรกนะถ้าเส้นเลือดหัวใจมันไม่มีปัญหาแล้วเนี่ยเราก็ไปหาสาเหตุอื่นเช่นมีการติดเชื้อเข้าไปในหัวใจทำให้ทำงานไม่ได้หรือเปล่าหรือเป็นโรค Autoimmune บางอย่างทำให้กล้ามเนื้อหัวใจมันทำงานไม่ได้นะครับหรือยาบางตัวก็ทำให้กล้ามเนื้อหัวใจทำงานไม่ได้มันขึ้นอยู่กับว่าบริบทของเราเนี่ยมันคืออะไรนะครับเช่นบางคนบอกว่าเนี่ยโอ้โฮเจ็บแน่นหน้าอกมากเลยเวลาที่เราออกแรงนะครับ แล้วก็ไปหาหมอเขาทำ Echo หัวใจพบว่าหัวใจทำงานเหลือแค่30%เปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองนะครับไอ้อย่างเงี้ยอาการก็เข้าได้กับการที่เรามีเส้นเลือดหัวใจตีบไปนะครับแต่ถ้าอยู่ๆเราบอกว่าเราเหนื่อยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนี่ยไอ้วันก่อนเรารู้สึกมีไข้ต่ำๆอย่างเงี้ยแล้วก็เหนื่อยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วก็อยู่ๆวันหนึ่งอะน็อกไปเลยแล้วหมอเขาไปตรวจเจอเป็นเส้นเลือดหัวใจมันก็ปกติดีแต่ว่ามีกล้ามเนื้อหัวใจมันทำงานลดลงไอ้อย่างเงี้ยเราต้องสงสัยไวรัสลงหัวใจบางชนิดนะครับเนี่ยอย่างงี้เป็นต้น หรือคนหนึ่งบอกว่าเนี่ยเราให้เคมีบำบัดอยู่นะครับยากลุ่มDoxorubicin อย่างเงี้ยเราให้อยู่แล้วหมอเขาตรวจ MRI หัวใจเขาบอกว่าเฮ้ยหัวใจเรามันทำงานเหลือแค่20%เปอร์เซ็นต์เองนะอย่างงี้ครั้งต่อไปเราให้ยาไม่ได้นะแบบนี้เป็นต้นดังนั้นเนี่ยมันขึ้นอยู่กับบริบทของคุณคืออะไรนะครับอากาศที่กรุงเทพสบายๆก็ดีนะครับ45ปีหมอให้ทานยา Diancerin จากข้อเข่าเสื่อมทานยามาระยะหนึ่งแล้วตรวจเลือดค่าตับสูงควรหยุดไหมควรหยุดสิครับ เมื่อคืนใส่ CPAP นอนแต่2ทุ่มถึงตี3ก็ดีนะครับใช่ต้องใส่ตลอดถึงจะดีนึกว่าฝนตกดีแล้วครับเห็ดทำอะไรได้หลายอย่างใช่เลยกินถั่วเยอะตดเยอะใช่ครับก็ต้องเลือกเอาว่าเราจะกินโปรตีนจากถั่วหรือเราจะกินอะไรเข้าไปนะครับผู้สูงอายุบ่นเหนื่อยวิงเวียนบ่อยๆทานข้าวได้น้อยทานอะไรเสริมได้บ้างไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับพวกนี้เนี่ยส่วนใหญ่เราจะมันก็จะไม่ได้อะไรนะครับแล้วสาเหตุหลักๆนะ เขาไม่ได้ออกกำลังกายมาตั้งแต่อายุน้อยๆแล้วมันสะสมมาเรื่อยๆแล้วพออายุเยอะแล้วจะมาออกกำลังกายเนี่ยมันจะยากแล้วพอยากเสร็จก็จะมีอาการอย่างเงี้ยเต็มไปหมดเลยเหนื่อยเพลียวิงเวียนไม่อยากอาหารไม่อยากทำอะไรเลยนะครับญาติๆอยากจะพาไปทำโน่นทำนี่ก็ไม่อยากทำนะครับแต่มันเป็นวิธีเดียวที่จะทำให้หายคุณเอาอะไรมาให้กินเนี่ยมันก็ไม่หายนะครับอย่างดีถ้าเกิดว่าทานข้าวน้อยๆเราก็เอาวิตามินที่มันรวมทุกอย่างเลยดีไหมครับเพราะว่าแบบเนี้ยถ้าเป็นวิตามินรวมมันก็จะได้ครบทุกโรคนะครับ แต่ผมจะเห็นตามโฆษณาต่างๆเยอะแยะไปหมดอย่างเมื่อวานพอดีผมไปดูเปิดช่องอะไรไม่รู้มันมีโฆษณามีดารามีอะไรมาโฆษณาใหญ่เลยว่าอันนี้โอ้โฮช่วยให้หลับดีลดอาการวิงเวียนเบาหวานตอนแรก A1C 11มันเหลือคุมได้เป๊ะเลยนะครับอย่างเงี้ยคือมันไม่ใช่แล้วอาหารเสริมมันไม่สามารถทำได้แบบนั้นหรอกนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันอะไรที่ทำให้เขาออกมาพูดแบบนั้นนะครับแต่บอกแน่ๆคือว่าเป็นไปไม่ได้นะครับเป็นไปไม่ได้ที่อยู่ๆ ถ้าไม่ได้ใช้ยาหรือการรักษาแผนปัจจุบันแล้วจะใช้ไอ้เนี่ยกินเข้าไปแล้วก็น้ำตาลทุกอย่างคุมได้หมดอย่างเงี้ยนะครับดังนั้นข้อแรกของผู้สูงอายุที่บ่นแบบนี้นะครับเอาไปตรวจก่อนเลยว่ามีโรคอะไรอย่างอื่นอีกหรือเปล่าเช่นมีโลหิตจางไหมนะครับหัวใจทำงานปกติหรือเปล่าเกลือแร่เรามีปัญหาตรงไหนหรือเปล่าที่เราต้องไปแก้ไขเพราะถ้ามีเราต้องแก้ตรงนั้นก่อนนะครับนอกเหนือจากนั้นคือแล้วนอนได้หรือเปล่านะมีหยุดหายใจในขณะหลับไหมเพราะว่าถ้าหยุดหายใจในขณะหลับนอนมันก็ มีปัญหายิ่งอายุเยอะขึ้นเนี่ยยิ่งหยุดหายใจในขณะหลับได้ง่ายขึ้นกว่าคนอายุน้อยนะเราเจอบ่อยมากเลยโดยที่แบบไม่รู้ว่าเป็นอะไรน่ะไปตรวจแล้วเจอแล้วรักษาก็หายนะครับอย่างเงี้ยก็อาจจะต้องไปตรวจว่ามีหรือเปล่าถ้าไม่มีก็ไปตรวจเสียนะครับพวกกินข้าวได้น้อยมีน้ำหนักลดไหมถ้ามีน้ำหนักลดเราต้องสงสัยมะเร็งก่อนเลยอายุเยอะๆกินข้าวได้น้อยน้ำหนักลด คิดโรคอื่นไม่ได้ครับต้องคิดโรคมะเร็งก่อนเอาให้แน่ใจว่ามันไม่มีมะเร็งแน่ๆแล้วค่อยไปหาเหตุผลอื่นเช่นบางคนเป็นซึมเศร้าก็จะเป็นอย่างงี้เหมือนกันนะครับคืออาการมันไม่เฉพาะเจาะจงอะไรทั้งสิ้นดังนั้นเนี่ยบางทีเราต้องมาถามประวัติเลยว่ารู้สึกยังไงรู้สึกว่าตัวเองยังคงมีคุณค่าอยู่ไหมเคยมีความรู้สึกช่วงไหนไหมที่รู้สึกว่าเราอยู่ไปก็ไม่มีประโยชน์ไร้ค่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับรู้สึกไม่อยากเจอใครเลยเคยมีรู้สึกแบบนี้ไหมถ้ามีเนี่ยเราต้องสงสัยเป็นซึมเศร้าหรือเปล่าถ้าเป็นซึมเศร้ามีโรคไทรอยด์ไหมที่ทำให้เป็นแบบนี้ไทรอยด์ต่ำก็มีอาการเหมือนซึมเศร้าเหมือนกันแล้วก็มีอาการแบบอย่างงี้ได้ตรวจหรือยังยังไม่ตรวจก็ต้องตรวจดูนอนหลับเป็นยังไงเมื่อคืนนอนหลับได้ทุกวันไหมหรือว่านอนหลับๆตื่นๆแล้วต้องตื่นมาปัสสาวะกลางคืนบ่อยๆไหมคนสูงอายุจะเป็นบ่อยใช่ไหมคือนอนปุ๊บกลางคืนก็เอาอีกแล้วปวดฉี่ตื่นมาฉี่เรื่อยๆมันทำให้นอนไม่ได้นะครับดังนั้นมันเป็นเพราะอย่างงี้หรือเปล่าที่ทำให้เขามีปัญหานะแล้วปัสสาวะกลางคืนบ่อยๆก็ไม่ได้แปลว่าคุณไม่ได้เป็นโรคนอน
แล้วหยุดหายใจในขณะหลับนะคือนั่นคืออาการหนึ่งของการหยุดหายใจในขณะหลับเหมือนกันคือการตื่นมาปัสสาวะบ่อยๆกลางคืนนะเราก็ต้องมาดูว่าเราตรวจการนอนหลับหรือยังยาที่กินอยู่ยาอะไรนะครับเป็นยาตัวไหนที่กินเข้าไปแล้วมีปัญหาหรือเปล่ากินยาหลายๆตัวหรือเปล่านะครับบางคนสมุนไพรเนี่ยเพียบเลยไม่รู้เอาตัวอะไรมาผสมกันแล้วกินเข้าไปนะหรือบางคนกินยาหมอนี้ไปหาหมอคนนี้ได้ยาตัวหนึ่งมาไปหาหมออีกคนหนึ่งได้อีกกลุ่มหนึ่งมาไปหาหมอที่3ได้อีกกลุ่มหนึ่งมาแล้วก็ไม่รู้คือกินมั่วหมดเลย3ตัวเป็นไงตีกันไปหมดเลยนะครับก็มีอาการพวกนี้ดังนั้นเนี่ยไอ้อย่างเงี้ยต้องไปซักประวัติตรวจร่างกายให้ครบแล้วถึงจะบอกได้ว่าเป็นอะไรถ้าเกิดสมมุติว่าตรวจแล้วไม่เจออะไรสักอย่างเลยนะทุกอย่างปกติหมดตรวจการนอนหลับก็ดีนะซักประวัติไปก็ไม่ได้เจออะไรยกเว้นอาการพวกนี้นะครับไม่ได้ซึมเศร้าไทรอยด์ปกติผลเลือดทั่วไปไม่มีโลหิตจางไม่เจอมะเร็งไม่เจออะไรทั้งสิ้นวิธีแก้ไขคือพาไปออกกำลังกายครับเป็นทางเดียวเลยเพราะถ้านอนเพียงพอแล้วไม่เครียดก็แล้วอาหารก็กินสมดุลแล้วแต่มันกินได้น้อยต้องพาไปออกกำลังกายครับแล้วมันจะตัดวงจรที่มันไม่ดีออกทั้งหมดจะทำให้เขามีความอยากอาหารเพิ่มขึ้นได้นะครับตุ่มน้ำพองเป็นรองเท้ากัดโดนของร้อนไม่ควรเจาะเลยหรือเปล่าครับ ถ้าจะเจาะก็ต้องเป็นคนที่เจาะเป็นแล้วก็ต้องสะอาดแน่ๆเพราะว่าถ้าเจาะแล้วมันไม่สะอาดมันจะติดเชื้อเข้าไปในนั้นนะครับปั่นจักรยานในบ้านช่วยย่อยอาหารได้หรือเปล่าได้ครับอ๋อคุณอันนี้อ่านว่าบุญหรือเปล่านะครับน่าจะบุญเนาะอยู่เวอร์จิเนียดีเลยครับก็สวัสดีจากประเทศไทยด้วยนะครับ นอนหงายตอนหลับนิ้วก้อยนิ้วนางจะชาเป็นเพราะอะไรถ้านิ้วก้อยนิ้วนางชาเนี่ยมันเป็นเพราะเส้นประสาทตรงที่เนี่ยมันจะมีเส้นประสาทวิ่งตรงนี้อันหนึ่งชื่อว่า ulnar nerve นะครับมันจะไปเลี้ยง2นิ้วนี้เป็นหลักมันทับนะคุณไปทำอะไรสักอย่างเนี่ยที่มันทับบริเวณเนี้ยมันทำให้2นิ้วนี้ชาดังนั้นต้องไปหาแล้วท่าทางของคุณที่นอนคืออะไรนะครับการรักษาเส้นเลือดติดตันด้วยการสอดสายแล้วลากดูดเอาไขมันออกมาแบบคลิปที่เผยแพร่กันทำได้จริงหรือเปล่าครับทำได้จริงครับ แต่มันจะทำได้ในกรณีของคุณหรือเปล่าเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งนะเพราะว่าบางทีมันไม่ได้แปลว่าทำได้เสมอไปขึ้นอยู่กับว่าลักษณะของการตันมันเป็นแบบไหนนะครับแล้วก็หมอที่เขาทำเนี่ยเขาเชี่ยวชาญด้านนั้นแค่ไหนนะมันไม่ได้ทำกันได้ทุกที่นะครับนอนหลับบนโต๊ะบ่อยๆมีผลเสียอะไรบ้างคุณนอนหลับยังไงบนโต๊ะครับนอนฟุบลงไปหรือคุณขึ้นไปนอนบนโต๊ะนอนราบบนโต๊ะเลยอย่างเงี้ยครับถ้านอนฟุบลงไปมันก็ไม่ค่อยมีอะไรหรอกครับมันจะมีแค่ปวดเมื่อยอะ นะมันไม่ใช่ท่านอนธรรมชาติของเรามันก็จะปวดเมื่อยปวดคอปวดแขนปวดอะไรสักอย่างหลับก็หลับไม่สนิทอย่างงี้เป็นต้นนะครับแต่ถ้าขึ้นไปนอนหงายอยู่บนโต๊ะหรืออะไรอย่างงี้เลยมันก็แข็งๆอะนะครับไม่ค่อยน่าจะดีหรอกนะครับคุณทริปทานมื้อเช้าเรียบร้อยแล้วก็ดีนะครับทำบอลลูนหัวใจมาได้ปีหนึ่งแล้วนะครับทาน Aspirin Clopidogrel Warfarin เวลามีเพศสัมพันธ์ใช้ Viagra ได้หรือเปล่าอันตรายมากไหมอือันนี้ประหลาดทำไมต้องกินยาทีเดียว3ตัวพร้อมกัน คือโดยทั่วไปถ้าเกิดว่าเราต้องกินยาละลายริ่มเลือดพร้อมกับยาต้านเกล็ดเลือด2ตัวเนี่ยผมจะไม่ให้นะโดยทั่วไปก็อาจจะเหลือแค่Warfarin กับ Clopidogrel นะแล้วตัด Aspirin ออกหรือไม่ก็ Warfarin กับ Aspirin นะครับอย่างใดอย่างหนึ่งเพราะว่าถ้ากิน3ตัวเนี่ยมันการันตีเลยว่ามันจะมีเลือดออกสักที่หนึ่งเมื่อไหร่สักที่หนึ่งนี่แหละนะเราบอกไม่ได้นะแต่ก็อาจจะแล้วแต่ดุลพินิจของหมอว่าเอ๊ะถ้าเราไม่กิน3ตัวเคยลองให้กิน2ตัวแล้วมันเกิดปัญหาขึ้นมาอันนี้ก็ว่าไม่ได้แล้วก็ต้องเสี่ยงเอานะ ส่วนถ้าเกิดว่า Viagra ใช้ได้หรือเปล่าก็ต้องแน่ใจว่าคุณไม่ได้กินยาอะไรที่มีส่วนผสมของไนเตรตเสียก่อนเช่น Isoniazid พวกเนี้ยนะครับ Isoniazid เนี่ยต้องไม่ได้กินอยู่นะครับแล้วก็ไม่ได้ใช้ยาอมใต้ลิ้นอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นไนเตรตเพราะ Viagra เนี่ยมันเป็นยาที่กินแล้วขยายหลอดเลือดทั้งร่างกายถ้าเกิดคุณกินยาไนเตรตหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันขยายหลอดเลือดทั้งร่างกายซ้อนไปกับ Viagra ก็จะมีปัญหาเรื่องของความดันตกฉับพลันแล้วก็จะเสียชีวิตตอนที่ความดันตกได้นะครับดังนั้นเนี่ย ต้องแน่ใจว่าคุณไม่ได้กินยาพวกนั้นอยู่ถึงจะใช้ Viagra ได้นะครับเอ่อเสียงวิ่งในหูคนเป็นกันเยอะแต่ก็หาสาเหตุไม่ได้ใช่ครับส่วนใหญ่มันจะหาสาเหตุไม่ได้นะมันคือเส้นประสาทเนี่ยมันเสียไปแล้วนะแต่เสียจากอะไรเนี่ยบางทีก็ตอบยากเหมือนกันนะบางคนเนี่ยเจอเสียงดังๆนานๆมาทั้งชีวิตเลยแล้วมันก็วันหนึ่งก็เริ่มสังเกตว่าตัวเองวิงคนพวกเนี้ยจะไม่หายเหตุผลเพราะว่าตอนแรกที่ประสาทหูมันเริ่มเสื่อมมันจะวิงน้อยๆแล้วเราไม่ได้สังเกตอะไรเลย ยกเว้นอยู่ในที่เงียบๆเนี่ยเราอาจจะเห็นอ้อมันมีวิงขึ้นมาแต่พอมันมีเสียง
ไอ้พวกเนี้ยมันก็ไม่ได้ยินแล้วพอไม่ได้ยินนานๆมันก็ชินใช่ไหมครับพอชินเนี่ยก็ไปฟังเสียงดังนานๆมันชินมากขึ้นๆๆจนวันหนึ่งอะสมองเรามันเลิกชินแล้วมันได้ยินเสียงวิงแบบชัดเจนมากเลยทั้งๆที่เราก็ยังไม่ได้อยู่ในที่เงียบๆไอ้อย่างเงี้ยแปลว่าระบบประสาทมันโดนทำลายมาเป็นอืมนานมากอะนะครับจนกระทั่งมันวิงชัดอะไอ้อย่างเงี้ยไม่หาย นะไม่มีทางหายเลยด้วยซ้ำไปนะครับไม่มีทางหายแล้วมันเป็นอาการหนึ่งของประสาทหูเสื่อมชัดเจนนะครับส่วนบางกรณีก็เป็นจากไวรัสบางตัวซึ่งก็แล้วแต่ดวงเลยถ้าเป็นไวรัสที่รักษาได้บางทีมันหายได้บางทีมันก็ไม่หายเหมือนกันนะครับแล้วไอ้เสียงวิงในหูเนี่ยผมเคยทำคลิปไปเรียบร้อยแล้วนะครับต้องลองไปฟังเพราะว่าวิงเนี่ยมันมีหลายวิงบางคนบอกเสียงวิงแต่จริงๆวิงไงวิงเหมือนเสียงแบบแมลงหึ่งๆอย่างงี้ก็มีถ้าต้องไปถามอะบางทีวิ่งของวิ่งของคุณตาเนี่ยเสียงเป็นยังไงครับเสียงวิงเสียงสูงเสียงวิงเสียงต่ำไม่เหมือนกันอีกบางคนบอกเสียงมันเหมือนหัวใจเต้นอยู่ในหัวอย่างเงี้ยนะครับบางทีเหมือนเสียงมันฟู่ๆๆอย่างเงี้ยวิงของคุณตาคือฟู่ๆมันก็ไม่ใช่วิงเดียวกับที่เราเข้าใจแล้วนะครับหรืบางทีก็บอกว่ามีเสียงเนี่ยตึกๆๆๆๆๆอยู่ในหูอย่างเงี้ยแล้วมันมาหายๆอย่างเงี้ยไอ้นี่ก็อีกโลกหนึ่งนะแต่บางคนก็จะบอกว่าไอ้เนี่ยคือเสียงวิงในหูซึ่งเราฟังแล้ว เออมันไม่เห็นจะสมเหตุสมผลเลยไอ้ตึกๆๆในหูเนี่ยมันจะเป็นเสียงวิงได้ยังไงแต่เวลาคนไข้มาบรรยายให้เราฟังอะบางทีก็บอกว่าเสียงวิงนะครับแล้วถ้าเกิดว่าเขาบรรยายให้เราไม่ถูกต้องหรือเราถามไม่ละเอียดเนี่ยแล้วเขาบอกว่าเนี่ยตาได้ยินเสียงวิงเราก็เข้าใจว่าเสียงวิงก็คือเหมือนเสียงอย่างเงี้ยนะครับแต่จริงๆเสียงคือตึกๆๆๆอ้าวรักษาผิดโรคไม่หายนะครับงั้นคนไข้ก็มีหน้าที่ต้องพยายามบรรยายให้มันได้นะครับอืม ขอบคุณพี่ทริปนะครับที่สนับสนุนสม่ำเสมอเลยนะครับดีเลยผมจะเอาไปกินขนมนะครับอืมวันนี้ข้อความมันกระโดดไปแล้วเดี๋ยวต้องลองหาดูว่าถามไปถึงไหนแล้ว Sumatriptan กินเยอะทำให้หูดับได้หรือเปล่าอืมไม่น่าเกี่ยวนะครับน้ำมันกัญชารักษาไมเกรนได้หรือเปล่าน้ำมันกัญชานี่รักษาอะไรไม่ได้เลยนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าถามผมเนี่ยผมเป็นคนที่ต่อต้านกัญชาค่อนข้างที่จะมากนะผมอาจจะมีอคติกับกัญชาเยอะไปหน่อยเพราะว่าโดยที่ผมเคยใช้มามันไม่เคยได้ผลเลยสักเคสเดียวนะครับอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องกับกัญชาผมจะมีแต่เจอปัญหาจากกัญชามากกว่าคนไปใช้แล้วเกิดปัญหาเต็มไปหมดอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นผมจะไม่ใช้กัญชาในการรักษาอะไรสักโรคหนึ่งนะส่วนคนที่บอกว่าใช้กัญชาแล้วมันหลับได้สบายดีเนี่ยผมก็จะไม่เห็นด้วยเพราะว่ามันไปเปลี่ยนแปลง อ่ารูปแบบการหลับนะครับถ้ามันผิดปกติไปหมดเลยดังนั้นผมก็จะไม่ค่อยอยากจะให้กินเท่าไรนะครับกลับไปยิมวันแรกหลังจากหายไป4ปีน้ำหนักขึ้นมา10โลมีข้อควรระวังอย่างไรบ้างวอร์มให้ดีก่อนเลยครับถ้าไม่ได้ไปมานานขนาด4ปีแล้วเนี่ยวอร์มนานๆเลยนะครับถ้าจะเล่นกล้ามเนื้อส่วนไหนวอร์มกล้ามเนื้อส่วนนั้นให้มันรู้สึกว่าร้อนๆก่อนนะครับแล้วค่อยเล่นนะครับแล้วก็อย่าฝืนนะครับถ้าเล่นเนี่ย แนะนำว่าให้เล่นเครื่องที่เป็น machine ก่อนนะครับถ้าเกิดว่าเราเล่น free weight ไม่ไหวเพราะว่าเราไม่ได้วอร์มให้ดีเนี่ยเดี๋ยวมันจะบาดเจ็บได้นะครับถ้าเล่นยังไงให้ไม่บาดเจ็บก็ไปเล่นไอ้ machine ก่อนนะครับปวดท้องมากนิ้วตันในท่อไต0.8มิลหมอให้ต้มน้ำตะไคร้กินฮะไม่ได้ผลหรอกครับ0.8มิลเนี่ยส่วนใหญ่มันไม่หลุดนะ แล้วกินยาแก้ปวดเฉยๆก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับพวกนี้มันต้องกินยาที่มันขยายท่อไตด้วยมันถึงจะมีโอกาสนะผมเคยเล่าไปว่าถ้ามันใหญ่เกินจริงๆมันไม่ใช่0.8มิลหรอกมันน่าจะเป็น0.8เซนติเมตรอะนะครับถ้า0.8มิลลิเมตรจริงๆเนี่ยนะมันไม่เป็นนิ่วหรอกครับมันเล็กขนาดแบบเล็กกว่าเม็ดทรายอีกนะแบบนั้นมันจะหลุดออกมาเองได้โดยไม่ต้องทำอะไรเลยแต่ถ้ามันตันเนี่ยมันแปลว่ามันต้องน่าจะเป็น8มิลลิเมตรหรือ0.8เซนติเมตรอย่างงั้นเสียมากกว่านะครับ ก็ต้องกินยาตัวอื่นเช่นยา Tamsulosin Doxazosin พวกเนี้ยเพื่อที่จะให้มันมีโอกาสขับนิ่วในไตออกมาได้นะครับถ้าไม่ได้กินยาตัวนี้ไม่ได้ผลแน่ๆนะครับยาแก้ปวดธรรมดามันก็แก้ได้แค่ปวดแต่ว่ามันไม่ได้ช่วยนะดังนั้นของคุณเนี่ยถ้าหมอเขาไม่ได้ให้ยากลุ่มที่ผมให้เมื่อกี้ไปบอกมานะครับคุณต้องกลับไปหาหมอใหม่นะครับและเนี่ยต้องดูใกล้ชิดเลยด้วยเพราะว่า0.8มิล0.8เซนติเมตรเนี่ยส่วนใหญ่มันไม่หลุดออกมาเองนะครับ ถ้าจะกินน้ำคุณกินไปเลย4ลิตรวันเนี้ยนะครับกินไปเรื่อยๆเลย4ลิตรแล้วคอยดูปัสสาวะด้วยว่ามีอะไรหลุดออกมาหรือเปล่านะครับถ้าผ่านไป1-2วันแล้วมันไม่หลุดแล้วยังเป็นอย่างงี้อยู่ต้องไปหาหมอแล้วครับนะเพราะว่าถ้ามันไม่หลุดเนี่ยต้องไปยิงสลายเลย
รือไม่ก็ต้องไปใส่ stent เข้าไปข้างในนะครับมีปัญหาท้องไส้มีลมตลอดเวลาเหมือนท้องจะเสียแต่พอไปเข้าห้องน้ำก็มีแต่ลมออกมาเกิดจากอาหารที่มันมีลมเยอะนะครับต้องไปดูว่าคุณกินอะไรเข้าไปเยอะตัวในช่วงนี้หรือเปล่า ไส้เลื่อนที่หายเข้าสู่ภาวะปกติได้เองสังเกตว่าหลังๆอุจจาระจะมีขนาดเล็กลงแต่ยังถ่ายทุกวันแบบนี้อันตรายหรือเปล่าอันตรายครับอุจจาระไม่ควรจะเล็กลงควรจะต้องไปตรวจด้วยว่ามันมีอะไรไปทำให้อุจจาระเราเล็กลงข้างในหรือเปล่านะครับมันไม่น่าจะเกี่ยวอะไรกับไส้เลื่อนด้วยนะพวกเนี้ยไส้เลื่อนอาจจะทำให้คุณท้องผูกได้บ้างแต่ว่ามันไม่ควรจะเป็นแบบนี้นะครับโดยเฉพาะไส้เลื่อนที่ไม่ได้แสดงอาการนะดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณมีแบบเนี้ยแล้วอุจจาระคุณจากปกติมันเป็นก้อนใหญ่กลายเป็นก้อนเล็กเท่าดินสอไป2กล้องเลยครับ นะเพราะว่าเราต้องระวังเรื่องพวกโรคที่มันมีเนื้องอกอยู่ในทางเดินอาหารส่วนปลายของเราว่ามันไปทำให้เบียดอุจจาระเราเหลืออันเล็กๆหรือเปล่าแบบนี้ต้องไปตรวจดูนะครับปัสสาวะบ่อยกลางคืน1เดือนสัญญาณเตือนโรคอะไรไหมสัญญาณเตือนครับมีคลิปผมทำไปเรียบร้อยแล้วว่าปัสสาวะกลางคืนต้องคิดถึงโรคอะไรบ้างนะครับ แต่ว่ามันเตือนบอกไปเลยไม่ได้ว่าคุณเป็นโรคอะไรนะคุณต้องไปตรวจนะครับเช่นหยุดหายใจในขณะหลับปวดปัสสาวะกลางคืนได้มดลูกหย่อนเป็นได้ผู้ชายก็ต่อมลูกหมากโตเป็นได้เบาหวานก็ทำให้มีเป็นแบบนี้ได้เหมือนกันยาบางตัวก็เป็นได้กินน้ำกลางคืนเยอะๆก็เป็นได้เหมือนกันนะครับบางคนกระเพาะปัสสาวะไวเกินก็เป็นปัสสาวะบ่อยกลางคืนบางคนมีโรคหัวใจก็ปัสสาวะบ่อยกลางคืนบางคนมีโรคไตก็ปัสสาวะบ่อยกลางคืน ดังนั้นเนี่ยมันมีหลายโรคที่ทำให้ปัสสาวะบ่อยกลางคืนคุณต้องไปตรวจดูว่าคุณเป็นโรคอะไรกันแน่นะครับถึงจะสามารถบอกได้ว่าเป็นยังไงตรวจหมดแล้วประสาทหูปกติแต่เสียงไม่หายเป็นความดันตอนทะลุ150อย่างงี้ก็ง่ายสิครับใช่ไหมถ้าความดันทะลุ150แล้วก็คุมความดันลงมาได้แค่นั้นเองไม่เห็นจะมีอะไรที่มันน่ากังวลถูกไหมครับ คนถ้าเรารู้สาเหตุแล้วเนี่ยเราก็แก้ที่สาเหตุมันไม่ได้ยากนะแต่ถ้าเราไม่รู้สาเหตุอันเนี้ยมันถึงจะแก้ไม่ได้นะครับถ้าคุณบอกว่าเป็นตอนความดันทะลุ150ก็กินยาให้มันลงมาเหลือ120ก็คุณจะได้ไม่เป็นอีกนะง่ายๆเลยถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยผมก็ไม่รู้สึกว่ามันจะมีอะไรน่ากังวลนะเราก็กินยาก็จบนะครับหรือไม่งั้นก็ไปทำยังไงก็ได้ให้มันลดความดันอย่างที่เมื่อกี้แนะนำไปนะครับ ซีเมในคนเล่นเวตควรทานหรือเปล่า มันไม่ได้มีความว่าควรหรือไม่ควรทานครับของแบบเนี้ยมันมีแต่อยากหรือไม่อยากทานเสียมากกว่านะครับคุณจะทานก็ได้ครับตัวนี้ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายแต่มันอาจจะทำให้บางคนที่ไม่เคยทานเนี่ยมีอาการคลื่นไส้อาเจียนปวดท้องได้ก็ทานเข้าไปหลังอาหารแล้วกันนะครับแต่ผมไม่ทานนะอยากจะทานก็ตามสบายเลยนะครับตัวนี้ผมจะไม่ทานขอไปฟังลุงสรยุทธก่อนน่าดีเหมือนกันนะครับลุงเขารู้เยอะดีนะ หนาวในหัวเข้าใจว่าเขารู้สึกว่าหนาวข้างในตัวสั่นๆจนกรามกระทบกันจนขนหัวลุกสู้หรือเปล่าก็อาจจะใช่นะครับถ้าอย่างงั้นก็น่าจะแปลว่าหนาวเราควรจะไปอยู่ในที่อุ่นๆนะครับอยู่ในที่ร้อนๆอะไรอย่างเงี้ยหรือไม่ก็ใส่หมวกไหมพรมทำให้หัวมันอุ่นไว้ตลอดเวลาจิบน้ำอุ่นอย่างงี้ก็ได้นะครับผมทาน Creatine ยี่ห้ออะไรผมจำไม่ได้แล้วเหมือนกันนะครับไม่ได้เอามาไทยด้วยดังนั้นก็ไม่ทราบเหมือนกัน โพรงจมูกคด Sleep Test แล้วหมอบอกว่าหยุดหายใจขณะหลับใช้ CPAP จากเดิมหยุด15ครั้งตอนนี้เหลือ3.7ถ้าผ่าจมูกรักษาโพรงจมูกคดหยุดหายใจหลับจะมีโอกาสหายหรือเปล่าถ้าการหยุดหายใจขณะหลับของคุณเกิดจากโพรงจมูกคดการผ่าตัดจะหายได้ครับแต่ถ้ามันไม่ได้เกิดจากโพรงจมูกคดผ่าตัดจะไม่หายครับชื่อเรื่องใจเป็นนายกลายเป็นบ่าวหรือเปล่าก็มันก็เป็นเช่นนั้นอยู่แล้วอะครับนะชินกับเมืองไทยหรือยังก็ชินแล้วครับ ทานกาแฟหัวใจเต้นเป็น100ก็ทานอย่างอื่นก็ได้ครับไม่จำเป็นต้องทานกาแฟถ้าเราทานแล้วมีปัญหานะเวลาเช้าตอนนี้ดูข่าวมาฟังผมก็ไม่รู้เหมือนกันถ้าข่าวเราก็ต้องรู้บ้างเนาะเพราะว่ามันเป็นบ้านเมืองของเราอะบางทีเด็กๆผมก็เคยสงสัยว่าเอ๊ะเราจะรู้ไปทำไมข่าวสารบ้านเมืองโดยเฉพาะบ้านเมืองคนอื่นเขาไม่ใช่บ้านเมืองไทยอย่างเงี้ยเอ๊ะเราจะไปรู้ทำไมอเมริกาเขาทำอะไรกันแต่สุดท้ายมันก็มีความเกี่ยวเนื่องกันหลายๆอย่างช่วงนี้ถ้าเศรษฐกิจไม่ดีมันจะมีอย่างงั้นอย่างงี้เกิดขึ้นอันนี้คนไปเที่ยวก็จะมีปัญหาได้ที่นั่นเขาสงครามกันเราก็ไม่ควรไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็รู้สึกว่ามันก็ต้องรู้บ้างเนาะแต่เดี๋ยวนี้ข่าวสารมันก็เยอะแยะไปหมดมีทุกช่องทางเลยอยากรู้อะไรมันก็ขึ้นมานะครับแล้วเราก็ไม่ต้องไปพยายามติดตามข่าวด้วยอะข่าวเนี่ยเขาพยายามจะติดตามเราเสียมากกว่าเขารู้อะไรมาเขารีบเอามาประกาศเลยนะถูกไหมครับเพราะมันต้องแย่งกันทำข่าวช่องไหนทำเร็วสุดช่องนั้นก็ได้รับเรตติงสูงดังนั้นประโยชน์มันก็ตกอยู่กับเราเราก็จะรู้เร็วมากเลย
เหมือนอย่างบางคนแบบถามว่าผมรู้ได้ไงว่าเมืองไทยมีเคสอย่างงั้นเคสอย่างงี้ผมรู้ได้ยังไงก็เขาก็นำเสนอมามันก็ขึ้นฟีดผมเต็มไปหมดผมก็เห็นแล้วนะครับมีวันหนึ่งมีคนอยากจะให้ผมเล่าเรื่องของคนเยอรมันที่เขาจะนั่งเครื่องกลับต่างประเทศแล้วไปอ้วกออกมันเป็นเลือดแล้วก็ตายอยู่ในเครื่องบินอันเนี้ยมันยังวิเคราะห์อะไรไม่ค่อยได้นะเพราะว่าผมก็ไม่ได้ไปอ่านข่าวเหมือนกันเพราะว่ามันต้องมีอะไรข้อมูลอะไรมากกว่านั้นนะครับเพราะว่ามันก็มีหลายๆเหตุผลที่ทำให้อยู่ๆคนเรามันไอออกมาเป็นเลือดเยอะๆนะครับ แล้วผมก็ไม่รู้ด้วยว่าเอ๊ะเขามีโรคประจำตัวอะไรอยู่หรือเปล่านะครับแต่คือที่คนเขาเล่ามานะหรือว่าในฟีดที่เขาขึ้นมาเนี่ยมันไม่ได้บอกอะไรผมเลยที่เป็นประโยชน์อะคือแค่เรารู้สึกว่ารู้สึกร่างกายไม่ปกติคลื่นไส้หรืออะไรสักอย่างเนี่ยนะครับมึนๆแล้วก็มีคนมาตรวจแล้วคิดว่าไม่เป็นไรชีพจรอะไรปกติดีแต่ผมไม่รู้ว่าชีพจรปกติดีปกติจริงหรือเปล่านะครับบอกลำบากแล้วบางทีชีพจรมันก็ปกติแหละเพราะว่ากินยาบางตัวอยู่นะ ถ้าเกิดคนเรามันเริ่มไม่ปกติแล้วบางทีชีพจรมันจะเต้นเร็วเต้นเบานะครับแต่ว่ามีข้อแม้คือถ้าเกิดคุณกินยาความดันโลหิตสูงตัวหนึ่งชื่อว่า Beta Blocker อยู่เนี่ยชีพจรจากที่มันควรจะเร็วมันก็ไม่เร็วมันจับมันก็ปกติดีอาจจะเป็นอย่างนั้นด้วยหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับบางทีเราต้องถามประวัติให้ชัดเจนนะ แล้วที่ออกมาเป็นเลือดเยอะๆเนี่ยเลือดมันเป็นยังไงเลือดมันเป็นสีแดงหรือเลือดมันเป็นสีแดงแล้วมีฟองหรือมันมีริ่มอันเนี้ยมันจะไม่เหมือนกันนะครับถ้ามันออกสีคล้ำๆเนี่ยส่วนใหญ่มาจากกระเพาะอาหารนะแต่ถ้ามันแดงฉานแล้วมีฟองๆออกมาด้วยเนี่ยมาจากปอดเสียส่วนใหญ่แต่บางทีเนี่ยถ้าเลือดมันออกเยอะๆเร็วๆเนี่ยในทางเดินอาหารมันก็ยังแดงๆได้มันจะแยกกันไม่ออกเหมือนกันก็อาจจะต้องถามประวัติหรือว่าดูว่าเฮ้ยเขามีโรคตับโรคอะไรแปลกๆอยู่หรือเปล่านะครับ เพราะว่าถ้าเลือดออกจากทางเดินอาหารที่มันแดงเยอะๆเนี่ยมีโรคเดียวเลยโรคตับแข็งนะครับไม่มีโรคอื่นแล้วมีโรคอย่างเงี้ยนะเพราะมันจะทำให้เส้นเลือดในทางเดินอาหารมันโป่งพองแล้วมันวันดีคืนดีมันฉีกขาดแตกเลือดออกมาเยอะขนาดนั้นนะครับมันก็จะอาเจียนออกมาเป็นเลือดเลยนะแล้วผมจะบอกไว้ก่อนเลยนะว่าคนที่เลือดออกไม่ว่าจะเป็นทางเดินอาหารหรือทางเดินหายใจเยอะแค่ไหนก็ตามนะครับมันจะไม่ได้ตายด้วยการเสียเลือด งงไหมมันจะไม่ได้ตายด้วยการเลือดออกเยอะจนกระทั่งร่างกายไม่มีเลือดเหลือแล้วก็จะตาย มันจะตายด้วยการสำลักนะครับเพราะว่าหลอดลมของเราเนี่ยตั้งแต่ช่องคอตรงนี้ลงไปหลอดลมใหญ่ของเราเนี่ยปริมาตรมันน่ะอยู่ที่ประมาณ150ถึง200ซีซีนะครับถ้าเกิดแม้กระทั่งคุณเอาอะไรไปอุดมันสักนิดเดียวนะมันจะทำให้คุณหายใจไม่ได้เลยนะเลือดแค่30ซีซีบางทีแค่10ซีซีนี่ก็หายใจไม่ออกแล้ว นะครับต่อให้ปริมาตรของท่อพวกเนี้ยมันประมาณ150ถึง200ซีซีก็ตามดังนั้นถ้าเกิดว่าเราฟังจากข่าวเนี่ยโอ้โฮไอออกมาขนาดนั้นเนี่ยแล้วสำลักเข้าไปนะมันหายใจไม่ได้เหมือนคนจมน้ำเลยแล้วก็จะตายนะครับคนจมน้ำเนี่ยตายเร็วนะคนที่ขาดอากาศก็จะตายเร็วมากแล้วก็สมองตายเร็วมากเมื่อเทียบกับการการเสียชีวิตด้วยหัวใจหยุดเต้นหรือด้วยเหตุผลอย่างอื่นที่ไม่ใช่การสำลักนะครับจำไว้เลยการสำลักหรือการขาดอากาศไม่ว่าจะเป็นการแขวนคอการบีบคอการจมน้ำพวกเนี้ยสมองจะเสียเร็วมากนะครับอันเนี้ยส่วนหนึ่งเขาคิดว่ามันอาจจะมีเหตุผลมาจากการที่คนเราพยายามที่จะหายใจนะครับเวลาคนเราพยายามที่จะหายใจมันจะเร่งระบบประสาทหนึ่งเรียกว่า sympathetic nervous system ซึ่งไอ้เนี่ยเร่งมากๆเซลล์มันตายง่ายนะครับผมก็ไม่ค่อยอยากจะให้มันเร่งบ่อยเท่าไรนะครับ นั้นกรณีพวกนี้ก็อาจจะเป็นจากการสำลักมากเป็นพิเศษนะถ้าเกิดว่าเราเจอคนไหนที่ไอแล้วออกเลือดแบบนั้นเยอะๆเนี่ยมันทำอะไรไม่ได้นะแต่วิธีที่ดีที่สุดที่เราพอทำได้คือให้เขานั่งไว้นั่งแล้วโน้มตัวไปข้างหน้าแล้วไอออกมาปล่อยมันไอไปเลยไอออกมาให้หมดอย่าไปหยุดนะเพราะถ้าหยุดมันจะไปอุดหลอดลมคุณทันทีแล้วคุณจะตายทันทีทำได้แค่นี้เลยนะครับที่เหลือคือต้องรีบพาไปโรงพยาบาลนะครับได้แค่นั้นเลย หรือถ้าเกิดว่ามีรถฉุกเฉินมาทันน่ะสิ่งแรกที่คุณควรจะต้องรีบทำเลยนะคือใส่ท่อช่วยหายใจถ้าคุณใส่ได้นะถ้าใส่ได้เพราะว่าอยู่ในรถฉุกเฉินมันต้องเป็นไงมันต้องนอนราบอะไอ้นอนราบไม่ได้เป็นท่าที่ห้ามทำเด็ดขาดเพราะว่านอนราบถ้าคุณไอออกมาเลือดมันก็ไหลเข้าไปที่เดิมแล้วก็อุดแล้วก็ตายตอนนั้นเลยนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าจะขนส่งไปทางใดทางหนึ่งเนี่ยไม่นั่งก็ต้องใส่ท่อช่วยหายใจแล้วนอนแค่นั้นเลยมันไม่ใส่ไม่ได้นะครับ หรือใช้เครื่องอย่างอื่นก็ไม่ได้เครื่องแบบเอาหน้ากากมาแปะอันนี้ยิ่งห้ามทำใหญ่เลยมันจะดันเลือดกลับเข้าไปในปอดนะครับดังนั้นต้องท่อช่วยหายใจเท่านั้นอันนั้นอยู่บนเครื่องบินเนี่ยผมคิดว่าเขาทำเต็มที่ไม่น่ารอดก็ไม่น่ารอดแล้วล่ะครับนะ
ตึงเครียดจากเวลาต้องขึ้นเครื่องบินบางทีเป็นล่วงหน้าก่อนหลายวันเครียดจนอยากจะแคนเซิลทุกครั้งมีวิธีปรับความคิดยังไงอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันต้องลองคิดดูซิว่าเราเครียดเพราะว่าอะไรนะเราเครียดเพราะว่าเราจะเตรียมของไม่พร้อมหรือเปล่าหรือเราเครียดเพราะว่าเรากลัวที่แคบบนเครื่องบินเรากังวลว่าเราจะไปขึ้นเครื่องบินไม่ทันเรากังวลว่าเอ๊ะเราจะเดินทางแล้วมันจะเป็นยังไงเรากลัวอะไร คือต้องพยายามเขียนออกมาให้ได้ว่าตกลงเรากังวลเรื่องอะไรกันแน่ที่เกี่ยวข้องกับเครื่องบินนะแล้วเราถึงจะค่อยๆแก้ได้เช่นถ้าเรากังวลว่าเราจะเอาของไปไม่ครบใช่ไหมก็เราก็ทำเช็กลิสต์ออกมาเลยสิว่าเราต้องทำอะไรบ้างนะครับก่อนไปขึ้นเครื่องบินใช่ไหมครับแล้วทุกครั้งที่เราขึ้นเครื่องบินเราก็มีไอ้เช็กลิสต์อย่างเงี้ยเก็บไว้ในมือถือของเราแล้วขึ้นเดี๋ยวเนี่ยอีก2เดือนจะไปญี่ปุ่นหรืออีก6เดือนเราอยากจะไปเที่ยวประเทศฮ่องกงหรืออะไรก็แล้วแต่เราก็ใช้เช็กลิสต์ตัวเดิมก็ได้เพราะเราทำมาแล้วเนี่ยเราไม่ต้องทำซ้ำเราก็จะไม่เครียดถูกไหมครับ ก็จะเตรียมล่วงหน้าได้โดยที่เราไม่ต้องไปกดดันตัวเองก่อนเวลาที่จะขึ้นเฮ้ยเดี๋ยวจัดไม่ทันเดี๋ยวอะไรอย่างเงี้ยแล้วเตรียมรถยังไงเราก็ต้องลองดูว่าไปสุวรรณภูมิไปดอนเมืองมันใช้เวลาเท่าไรจากบ้านเราแล้วปกติเราจะบุ๊กยังไงถ้าเรากังวลมากเราก็บุ๊กล่วงหน้าไว้สิบุ๊กล่วงหน้าไว้วันหนึ่งเลยใช่ไหมบุ๊กแท็กซี่แบบเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งเนี้ยเวลานี้ให้มารับอย่างเงี้ยก็บุ๊กล่วงหน้าจะได้ไม่ต้องมานั่งเครียดเห็นไหมครับ ก็ทำนี่เป็นหนึ่งในเช็กลิสต์ของเราก็ได้นอกเหนือจากเราต้องเอาอะไรไปแล้วบ้างเราต้องบุ๊กอะไรบ้างแล้วก็ทำอย่างงั้นจะได้ไม่มีปัญหารำคาญเวลาทะเลาะกันในสังคมก็สังคมเขาชอบทะเลาะกันอะเนาะเราจะสังเกตว่าเวลาที่เราโพสต์อะไรแปลกๆเนี่ยก็จะมีคนมาแล้วต้องแสดงตัวตนมาทะเลาะกันอยู่ในอินเทอร์เน็ตนะครับกบ sourdough กินก็ดีนะครับอร่อยดีไลฟ์ครึ่งชั่วโมงแล้ววันนี้ผมจะไลฟ์ถึงแค่ประมาณสัก8โมงเป็นอย่างมากเนาะว่าจะไปทำอย่างอื่นเหมือนกัน ทานยาเคมีแบบ14เว้น7ต่างจากเคมีที่โรงพยาบาลให้อย่างไรคุณต้องบอกมาด้วยนะครับว่ายาเคมีบำบัดของคุณชื่อว่าอะไรนะคือถ้าบอกมาแบบนี้ผมก็ไม่สามารถตอบคุณได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ต้องรู้ด้วยว่าที่โรงพยาบาลเขาให้ยาเคมีบำบัดอะไรอยู่นะครับคือเคมีบำบัดมันไม่ได้มีชนิดเดียวถูกไหมครับถ้ามันไม่ได้มีชนิดเดียวเนี่ยบางทีการใช้งานของแต่ละชนิดมันก็ไม่เหมือนกันอยู่โรงพยาบาลให้ตัวนี้กลับมาบ้านให้กินยามันไม่ใช่ยาตัวเดียวกันวิธีการกินก็ต้องไม่เหมือนกันอยู่แล้วเป็นธรรมดานะครับ แล้วถ้าเรากังวลเราก็ถามคุณหมอที่เขาให้เรามามันจะถ้าทำอย่างงี้มันจะต่างกันยังไงนะครับตรวจเจอ CPK สูงถึงหลักพันทำให้เอนไซม์ตับสูงตามด้วยทั้งๆที่ไม่ได้ออกกำลังกายหนักเกิดจากสาเหตุใดบ้างก็ต้องไปตรวจว่าไทรอยด์ของคุณมีปัญหาหรือเปล่าคุณกินยาตัวไหนอยู่ไหมนะครับคุณออกกำลังกายมากกว่าปกติหรือเปล่าหรือว่าคุณมี Mitochondria ที่ผิดปกติคุณจะต้องไปทำ Muscle biopsy พวกนี้หรือเปล่านะครับ แต่จริงๆพวกเนี้ยคุณต้องไปถามหมอนะเวลาที่เราตรวจอะไรอย่างที่ผมบอกไว้คุณต้องถามหมอให้ชัดเจนว่าหมอเขาสงสัยอะไรถ้าหมอเขาไม่รู้ผมก็จะตอบคุณไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าคนที่เขาตรวจคุณเนี่ยคือหมอคนนั้นแหละนะอาจจะต้องซักประวัติว่าคุณมีอาการปวดตรงไหนหรือเปล่าชีวิตประจำวันทำอะไรบ้างออกกำลังกายยังไงกินอะไรอยู่หรือเปล่านะครับมีโรคไทรอยด์ซ่อนอยู่หรือเปล่าที่คุณไม่รู้ตัวนะครับอืมมีปัญหาเรื่องของเกลือแร่ที่มันมีผิดปกติหรือเปล่าฟอสฟอรัสต่ำโดยไม่ทราบสาเหตุกล้ามเนื้อสลายอีกนะครับ อย่างนี้เป็นต้นก็ต้องไปหาเหตุผลพวกนี้มานะครับจะลองกินแมกนีเซียมบ้างก็ลองได้ครับย้ายการรักษาไปโรงพยาบาลพุทธชินราชหมอใกล้บ้านมากกว่าก็ดีนะครับใกล้บ้านญาติผู้ชายอายุ70ปีเดินปกติเวลาบิดตัวหรือก้มจะเสียวบริเวณสะโพกขยับไม่ได้ต้องค่อยขยับตัวอันนี้ควรจะต้องไปตรวจก่อนว่ามันมีปัญหาเรื่องข้อสะโพกหรือเปล่านะอายุเยอะขนาดนี้บางทีข้อสะโพกมันเสื่อมก็ทำให้มีปัญหาได้หรือบางทีข้อที่หลังนะครับนิ้วถุงน้ำดีสังเกตว่าใช่แล้วไปอัลตราซาวด์ตรวจ ผมทำคลิปไปแล้วครับลองไปฟังคลิปนั้นดูคลิปเรื่องนิ่วในถุงน้ำดีมีครบทุกอย่างเลยนะครับน้ำดีถุงน้ำดีมันจะอยู่ท้องด้านบนข้างขวาตรงบริเวณนี้นะครับแล้วมันก็จะมีอาการในช่วงแรกที่มันยังมีอาการไม่มากเนี่ยมักจะปวดช่วงเวลาที่เรากินอะไรที่ต้องใช้น้ำดีเช่นของมันๆเป็นต้นกินของมันแล้วปวดทุกทีเลยน่าจะใช่แล้วคุณต้องไปอัลตราซาวด์แล้วแต่ถ้าเกิดว่านิ่วมันใหญ่จนกระทั่งอุดถุงท่อน้ำดีไปเลยนะมันปวดไม่หายเลยปวดแบบปวดมากๆเลยแล้วสักพักมันจะไข้ขึ้นด้วยไอ้อย่างเงี้ยด่วนแล้วคุณต้องรีบไปโรงพยาบาลเดี๋ยวนั้นเลยรอไม่ได้นะครับถ้าปล่อยไว้มันจะติดเชื้อแล้วก็พอมันติดเชื้อคราวเนี้ยยุ่งแล้วนะ
ไม่ได้รักษาง่ายเลยถ้ามันติดเชื้อแล้วนะครับบางคนตายจากการติดเชื้อนิ่วในถุงน้ำดีด้วยซ้ำไปนะถ้าเราไม่ยอมไปโรงพยาบาลวิธีการรักษาเนี่ยผมก็ได้พูดไปในคลิปนั้นแล้วให้ลองย้อนไปฟังคลิปเรื่องเกี่ยวข้องกับนิ่วในถุงน้ำดีดูนะครับก็สวัสดีสำหรับทุกคนที่เข้ามาฟังใหม่ด้วยนะครับในตอนนี้ อายุมากขึ้นผิวบางลงคือกล้ามเนื้อสลายใช่หรือเปล่าไม่ใช่ครับผิวกับกล้ามเนื้อมันไม่ใช่อย่างเดียวกันผิวหนังก็คือผิวหนังนะส่วนนอกที่หุ้มร่างกายกล้ามเนื้อคือที่อยู่ข้างในนะมันไม่เกี่ยวข้องกันแต่ผิวบางลงก็ผิวบางลงได้นะครับกล้ามเนื้อสลายมันก็คือกล้ามเนื้อสลายได้เหมือนกันเวลาที่เราอายุเยอะนะครับแต่ผิวบางลงไม่ได้ทำให้กล้ามเนื้อสลายผิวบางลงไม่ได้หมายความว่ากล้ามเนื้อมันสลายกล้ามเนื้อสลายไม่ได้หมายความว่าผิวมันจะต้องบางลงนะครับมันไม่เกี่ยวกันนะครับ ขอบคุณพี่แอ๋วนะครับที่สนับสนุนมานะครับสามีอายุ61ปีทานยาเบาหวานมาได้4-5เดือนแล้วตอนนี้คันตามตัวเป็นผื่นแดงไปหาหมอที่คลินิกให้ยามาทานก็ยังคันอยู่ต้องไปหาหมอผิวหนังครับคือยาเบาหวานไม่ได้ทำให้มีผื่นคันนะครับแล้วถ้ามันจะแพ้ยาเบาหวานเนี่ยมันแพ้มาตั้งแต่แรกแล้วครับไม่ได้มารอ4-5เดือนถึงเริ่มแพ้นะครับต้องไปหาเหตุผลอย่างอื่นก่อนดีกว่านะครับทำไมเวลานอนบางครั้งถึงกระตุกเพราะว่าเส้นประสาทของคุณมันมีการทำงานที่ผิดปกติไปในวันนั้นแต่ถ้ามันเป็นบ่อยจนนอนไม่หลับนี่ต้องไปตรวจเพราะมันมีวิธีในการรักษานะครับ ผมดูเหมือน18-19จริงๆผมอายุ12ปีเท่านั้นเองนะครับถ้าหากใครไม่รู้นะการรักษาอย่างหนึ่งได้อาการใหม่อีกอย่างหนึ่งใช่ครับว่านหางจระเข้โปะรอยขอบโครงเหล็กแผลแดงขึ้นสีจางลงเร็วมากแปะเกือบ2วันก็ดีแล้วครับโทษตัวเองที่ไม่ดูแลน้องสาวพอเขาเสียชีวิต อืมมันทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับการเวลาของเรามันไหลไปข้างหน้านะครับเราจะย้อนมามองเนี่ยเราต้องย้อนมามองด้วยการไม่มีความรู้สึกเราย้อนมามองว่าถ้ามีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกในอนาคตเราจะทำยังไงเพื่อที่จะป้องกันแก้ไขมันนะครับเหมือนว่าเพราะว่าของพวกเนี้ยมันไม่ได้ทำให้อะไรดีขึ้นเลยเราอาจจะรู้สึกผิดไปกับมันเราจะรู้สึกโทษตัวเองแต่ว่าการโทษตัวเองการรู้สึกผิดไม่ได้แปลว่าสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตเราจะสามารถป้องกันมันได้ เราต้องให้ความผิดพลาดต่างๆในอดีตเป็นบทเรียนสอนให้เราไม่ผิดพลาดอีกรอบหนึ่งเวลาที่เราอยู่ในอนาคตนะครับแล้วต้องเอาสิ่งนั้นน่ะมาพัฒนาตัวเองว่าแบบไหนที่มันจะทำให้มีปัญหาเราก็ต้องแก้ไขถ้าเรารู้ว่าเรายังความสามารถไม่พอเราก็ต้องขวนขวายหาความรู้หาความสามารถเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมาอีกในอนาคตแบบนั้นเป็นต้นนะครับ เพราะมันก็เคยมีคนถามผมอ้าวที่ผมรักษามาแล้วคนไข้มันไม่รอดเนี่ยผมจะรู้สึกแย่ไปไหมผมบอกเลยนะครับผมรู้สึกแย่แค่ช่วงแรกๆหลังจากนั้นเนี่ยผมมาเปลี่ยนความรู้สึกแบบว่าอืมเรารู้สึกแย่มันไม่ได้ผิดอะไรมันเป็นสิ่งที่เป็นความรู้สึกของมนุษย์ปุถุชนทั่วไปแต่มันจะผิดตรงที่ถ้าเราไม่พัฒนาตัวเองและไอ้เหตุการณ์เนี้ยมันเกิดซ้ำแล้วซ้ำอีกในอนาคตผมจะรู้สึกว่านี่แหละตัวเองมันจะไม่มีคุณค่าขึ้นมาทันทีเพราะว่าเราก็มีตัวอย่างให้เห็นชัดเจนแล้วว่าคนไข้เขาตายนะ เราต้องทำยังไงก็ได้ให้เราเก่งขึ้นเรื่อยๆเวลาที่เราจะเจอเคสอย่างนี้ในอนาคตเนี่ยเราจะได้อ๋อเราเคยพลาดมาแล้วครั้งเนี้ยจะไม่พลาดอีกนะครับก็จะต้องมันก็จะทำให้ผมมีแรงบันดาลใจในการพัฒนาตัวเองเวลาที่เราไปเจออะไรพวกนี้เราจะแก้ไขได้นะครับไม่ใช่เอาความรู้สึกไปผูกกับอะไรสักอย่างนะครับพี่สาวไปตรวจ MRI ตอนเช้าผมกลับอเมริกาเมื่อไหร่ก็กลับตอนมีนานะครับ แต่ตอนเนี้ยผมจะไม่ได้รับปรึกษาใครนะถ้าจะปรึกษาก็มาถามเอาทางยูทูบนี่แหละดีที่สุดนะครับมันจะมีหลายคนชอบถามผมมาทางช่องทางส่วนตัวเนี่ยผมก็ไม่ค่อยอยากจะตอบเหมือนกันจะเลือกตอบเฉพาะบางเคสเท่านั้นแหละกระทรวงสาธารณออกกฎควบคุมสารเสพติดในการครอบครองมีผลดีผลเสียอย่างไรอืมก็ที่เขาบอกว่ายาเสพติดหลายๆตัวที่แบบมีไว้ก็ถือว่าเป็นผู้เสพอยากจะให้เข้าสู่กระบวนการรักษาใช่ไหมครับคือโดยส่วนตัวผมมองว่าไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไรมันไม่ค่อยเข้มงวดกันนะครับ มันไม่ค่อยเข้มงวดขนาดที่อยากจะให้เป็นคือยาเสพติดอะมันเราก็รู้อยู่แล้วยาเสพติดเนี่ยมันมีความเกี่ยวข้องกับการเมืองนะเว็บพนันอะไรพวกเนี้ยบางทีไอ้ร้านอาหารต่างๆที่ดังๆมันอาจจะเป็นร้านที่เอาไว้ฟอกเงินก็ได้นะไม่มีใครรู้นะครับใช่ไหมเพราะว่าถ้าผมลองคิดถ้าสมมุตินะผมเป็นแบบซูเปอร์พ่อค้ายาที่ใหญ่ที่สุดในโลกอะไรเงี้ยแล้วมาอยู่เมืองไทยแล้วผมจะทำยังไงในการฟอกเงิน ผมก็ต้องเปิดแบบ
คนไทยมันชอบถ่ายรูปใช่ไหมเปิดคาเฟดังๆที่มันสวยๆหรูๆไปเลยร้านกาแฟที่แบบมีคนมาถ่ายรูปเยอะๆอะไรเงี้ยก็ใช้พวกเนี้ยแหละนะเป็นฉากบังหน้าข้างหลังก็ทำเป็นอะไรค้ายาแล้วก็อาจจะไปพ่วงกับคอลเซนเตอร์ซึ่งคนโดนบ่อยใช่ไหมครับพ่วงอะไรเว็บพนันเอามันให้หมดเลยอย่างเงี้ยแล้วก็ฉากข้างหน้าก็ต้องเป็นของสวยหรูที่คนมันชอบแล้วก็พอคนชอบมากๆเนี่ยมันก็จะไม่มีใครโจมตีไม่มีใครรู้ ใช่อย่างถ้าผมจะทำนะร้านกาแฟหรูๆสักร้านที่แบบมีมุมถ่ายรูปเยอะๆเลยแล้วรวยมาจากไหนก็ไม่รู้มันไม่มีใครสนใจคุณด้วยถ้ามันมีมุมถ่ายรูปเยอะๆคนก็หลั่งไหลมาแล้วก็กลายเป็น viral นะครับนี่แหละพอมันมีอย่างงี้ขึ้นมาเนี่ยมันไม่ตัดวงจรสักทีหนึ่งก็มันได้ผลประโยชน์กันไปหมดอะมันทำอะไรไม่ได้ดังนั้นเนี่ยบางทีถ้าเราเอื้อให้มันมีอะไรก็ได้ที่เป็นการผ่อนปรนมันก็อาจจะทำให้ปัญหามันยิ่งโผล่ขึ้นมานะครับ เหมือนอย่างตอนแรกอะที่บอกว่ากระท่อมกับกัญชาให้มันเป็นอะไรที่มันเสรีมากขึ้นได้ไหมพวกเราก็พวกหมอไม่มีใครเห็นด้วยสักคนอยู่แล้วนะครับอย่างผมก็ไม่เห็นด้วยนะกัญชากับพวกกระท่อมเสรีแล้วเราก็เตือนเอาไว้ว่ามันน่าจะมีปัญหาได้นะปัญหาเยอะเลยด้วยซ้ำไปนะถ้าจะทำก็ขอให้มีมาตรการอะไรสักอย่างแล้วกันในการรองรับเวลาที่มันเกิดปัญหาพวกนี้ขึ้นมานะครับแต่เอาเข้าจริงเป็นไงล่ะได้เห็นข่าวไหม เด็กอายุน้อยๆกินน้ำกระท่อมข้างทางมีขายน้ำกระท่อมข้างทางเอ่อมีกัญชาเด็กอายุนิดเดียวเองไม่กี่ขวบสูบกัญชาอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็หลอนแล้วก็มีปัญหาเยอะแยะเราเห็นอย่างเงี้ยในข่าวอยู่เรื่อยๆนะครับบางคนก็อาจจะคิดในแง่ดีบอกว่าโอ้ก็เพราะว่าเคสมันเด่นเขาเลยไปทำข่าวหรือว่ามาจัดฉากเราก็เฮ้ยเดี๋ยวนะมันไม่ใช่แล้วนะ แล้วก็ถ้าถามคุณหมอทางด้านจิตเวชเนี่ยก็จะเห็นว่าหลังจากมีกัญชาใช้มีแต่คนอยากจะใช้กัญชามาถามไปถามมาเอาไปลองแอบใช้เองกลับมาโรคจิตเวชที่เคยคุมได้คุมไม่ได้ขึ้นมาเฉยเลยเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับนี่ก็เหมือนกันถ้าเกิดว่าเราผ่อนปรนทางด้านของยาเสพติดต่างๆเพราะว่าเรากังวลว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนผู้เสพเป็นคนไข้แล้วเราให้เขาเข้าสู่กระบวนการรักษาถ้าออกมาจากกระบวนการรักษาแล้วเนี่ยเขาก็จะไม่มีประวัติเรื่องของยาเสพติด เขาจะกลับสู่สังคมได้คือแนวคิดเนี่ยแนวคิดดีนะแนวคิดเรื่องเนี้ยดีมากเลยแต่มันจะต้องมีอะไรที่มันเป็นรายละเอียดยิบย่อยมากกว่าแค่เนี้ยนะครับไม่ใช่ว่าเอาจำนวนเม็ดมาเป็นตัวตัดว่าอันนี้เป็นผู้เสพอันนี้เป็นผู้ค้า6เม็ดกับ5เม็ดของยาบ้าอะไรเงี้ยมันต่างกันแค่ไหนกันใช่ไหมครับหรือเฮโรอีนมันต่างกันยังไงนะครับแค่ไหนคือผู้เสพแค่ไหนคือผู้ค้ามันมีอะไรที่เป็นตัวบ่งบอกนะครับ คือผมก็ไม่รู้เหมือนกันใช่ไหมทีนี้พอไม่รู้เหมือนกันก็ต้องมีมาตรการอย่างอื่นซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันควรจะเป็นมาตรการอะไรแต่มันต้องมีอะที่มันเป็นตัวประเมินว่าอ๋อไอ้นี่แบบอย่างงี้ถ้าเกิดว่าผมอยากจะเป็นผู้เสพเวลาใครมาก็แอบโยนไอ้ที่เหลือทิ้งไปแล้วก็เก็บไว้ในกระเป๋า3เม็ดงี้ก็ได้ดิใช่ไหมครับแบบเนี้ยนะมันก็ คือด้วยด้วยเหตุผลในการมีมันเป็นเหตุผลที่ดีแต่ว่าด้วยการกระทำผมยังมองว่ามันหละหลวมไปค่อนข้างที่จะเยอะนะครับส่วนว่าทำยังไงให้มันรัดกุมผมก็ตอบไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าผมไม่ใช่คนที่เชี่ยวชาญการวางนโยบายพวกนี้หรือว่าการควบคุมแต่มันต้องควบคุมให้ได้อะนะครับจริงๆมันเป็นหน้าที่ของคนที่เขาออกนโยบายที่จะต้องเป็นคนคิดเองว่าแล้วทำแบบไหนถึงจะดีนะครับซึ่งถ้าเขาคิดไม่ได้ก็ต้องไปปรึกษาผู้เชี่ยวชาญหลายๆคนว่าทำยังไงให้แก้ไขได้นะครับ ซึ่งไม่ใช่ถามผมนะผมก็ไม่เชี่ยวชาญด้านนี้นั้นก็ตอบไม่ได้เหมือนกันนะเบ e า t ินกับซิงค์ทานทุกวันมีผลข้างเคียงอะไรหรือเปล่าก็ไม่ได้มีผลข้างเคียงทานได้นะครับแต่ซิงค์มันบางคนก็กินเข้าไปอาจจะปวดท้องหน่อยนอนไม่พอตื่นมามึนๆมีวิธีแก้คือการนอนครับกินน้ำเข้าไปเยอะๆด้วยนะครับถ้าเกิดเรานอนน้อยนะครับถ้าเรานอนเยอะก็ไม่มีปัญหาหรอกแต่ถ้าเรานอนน้อยแล้วไม่กินน้ำไม่กินอาหารอันนี้จะยิ่งแย่ใหญ่นะครับ เหมือนแพ้ยาแต่คิดว่าแพ้ผื่นจากว่านหางจระเข้ก็อาจจะเป็นไปได้ก็ได้นะครับอรุณสวัสดิ์จากโคราชก็อรุณสวัสดิ์ด้วยเช่นกันนะครับเล่นมือถือบ่อยๆส่งผลเหมือนเด็กครับเหมือนเด็กเลยอืมก็ถ้าเราดูมือถือบ่อยๆเราก็จะติดในมือถือไปไหนเราก็จะเสียบุคลิกภาพได้นะครับเราก็จะก้มดูคอก็ปวดคอได้นะครับหรือถ้าเรามองนานๆสายตาก็จะมีปัญหาถ้าเราชอบดูอะไรที่มันสั้นๆเราก็จะเป็นคนสมาธิสั้นคุยกับคนไม่ค่อยเก่งนะครับและขี้หงุดหงิดด้วยเพราะว่ายังไงเราก็จะดูมือถือของเราอะแต่คนมันมาทำอะไรคุยกับเราแล้วเราไม่อยากจะคุยกับเขาเนี่ยเราก็จะเป็นแบบนั้นนะครับใช้ Minoxidil แล้วเกิดรังแคใช้อะไรแทนได้บ้าง
เอ่ถ้าจะเอามาทาหัวมันก็มีอีกตัวหนึ่งแต่ตัวเนี้ยแพงกว่า Minoxidil เยอะเหมือนกันมันเป็นยาที่ใช้สำหรับต้อหินชื่อว่า Brimonidine นะครับแล้วก็ใช้ตัวนั้นหยอดที่หัวผมมันก็ขึ้นเหมือนกันอะแต่มันแพงกว่า Minoxidil แบบพระเจ้าเลยอะคุณเจอแล้วจะตกใจเลยอะนะแต่ถ้ารวยไม่เป็นไรครับสามารถใช้ได้นะครับหรือไม่เช่นนั้นก็ใช้ Minoxidil แบบกินแต่ต้องกินขนาดน้อยๆเลยกินแบบโดสต่ำๆเลยแบบ1มิลลิกรัมอะไรเงี้ยหรือครึ่งมิลลิกรัมแบบเนี้ยเพราะไม่งั้นเดี๋ยวความดันมันตกนะครับ ขอบคุณคุณ Samantha นะครับที่สนับสนุนมานะครับอืมเดี๋ยวนะอันนี้ข้อความมันเยอะมากกระโดดไปไหนแล้วไม่รู้หน้าต่างข้างหลังสว่างขึ้นเรื่อยๆใช่ครับก็ก็เนี่ยพระอาทิตย์มันขึ้นแล้วแสดงความเห็นเรื่องรักเขาข้างเดียวรู้สึกเป็นทุกข์มากอืมมันก็ต้องเป็นอย่างนั้นเป็นธรรมดาความรักมันไม่ใช่เรื่องประหลาดไม่ใช่เรื่องผิดนะคือถ้าเรารักเขาข้างเดียวหรือรักคนที่เขามีเจ้าของแล้วเขาไม่รักเราตอบมันไม่ใช่เรื่องผิดอะไรนะ แต่มันคือเราต้องจัดการกับความรู้สึกของเราคือถ้าเรารักเขาข้างเดียวแล้วเราไปแสดงออกแล้วเขาไม่ชอบอย่างเงี้ยอันเนี้ยความผิดมันอยู่ที่เรานะอืมมันรู้สึกเป็นทุกข์มันก็เป็นธรรมดาอยู่แล้วนะครับคือของพวกเนี้ยเราต้องคิดว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาไม่ใช่เรื่องพิเศษไม่ใช่เรื่องแปลกประหลาดแต่อย่างใดมันก็เกิดอย่างเงี้ยมาเป็นตั้งแต่มีมนุษย์ขึ้นมาบนโลกนี้แล้วว่ามนุษย์เราก็ต้องมีความรู้สึกทำนองนี้อยู่นะครับถ้าเรามีแบบนี้เราก็ต้องอย่าไปยุ่งอะไรกับเขาอย่าง อย่างช่องผมเนี่ยก็จะชอบมีคนบางคนเขามาคอมเมนต์ชอบผมอย่างงู้นอย่างงี้นะครับอยากจะคุยด้วยซึ่งผมก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันมีปัญหาอะไรนะคือผมก็บอกไปตรงๆว่าเนี่ยผมไม่ได้ชอบคุยอะไรกับคุณไม่ได้อยากจะเล่นอะไรด้วยนะครับถ้าคุณชอบผมก็ขอบคุณแต่ผมไม่ได้ชอบคุณเท่านั้นเองดังนั้นเนี่ยก็เก็บไว้ในใจนะเก็บไว้ในใจตัวเองพอถ้าจะคุยก็คุยในใจนะเขียนออกมาก็ได้เพราะว่ามันจะผิดก็ต่อเมื่อคุณแสดงออกและอีกฝ่ายหนึ่งเขาไม่ชอบนะครับ นั่นแหละครับที่เป็นสิ่งที่ผิดนะมันก็จะมีบางคนเนี่ยคือในช่องผมจะบล็อกไม่กี่คนนะคนที่พูดจาหยาบคายเนี่ยบล็อกคนที่แบบอยู่ๆมาคอมเมนต์ไม่ดีอันนี้ก็ถูกบล็อกแล้วมันจะมีคนอีกประเภทหนึ่งอะคือชอบมาคุยเล่นคุยแบบคุยเต๊าะคุยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมไม่ค่อยชอบนะผมก็จะบอกเขาไปไม่ให้ชอบแล้วผมจะไม่บอกซ้ำด้วยพวกเนี้ยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวก็มาอีกแล้วก็บล็อกอีกนะครับมาสร้างมากี่ account แล้วก็บล็อกได้ทั้งนั้นเพราะว่าปุ่มบล็อกเนี่ยมันกดง่ายมากปุ๊บหายไปเลยหายไปเลยสร้างให้ทันผมก่อนที่ผมจะบล็อกแล้วกันนะครับไม่อย่างนั้นก็ต้องหัดเปลี่ยนนิสัยเวลาที่เราแสดงออกนะเขาจะชอบไม่ได้มีปัญหาอะไรมันมีปัญหาที่การแสดงออกนะครับงั้นถ้าเกิดคุณเป็นคนที่รักเขาข้างเดียวอะคิดไว้เลยครับว่าสิ่งที่คุณรู้สึกเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่ผิดแปลกประหลาดแต่อย่างใดมันเป็นเรื่องธรรมดานะครับคุณไม่ใช่พระอรหันต์ที่จะแบบดับกิเลสทุกอย่างได้นะครับ ดังนั้นในเมื่อคุณเป็นแบบนี้เนี่ยสิ่งที่คุณควรจะต้องทำนะครับคือเอาความรู้สึกด้านเนี้ยมาพัฒนาตัวเองให้มันดีขึ้นนะครับให้มันดีขึ้นทุกอย่างเลยนะครับเช่นว่าถ้าเราไปสืบรู้มาว่าเขาชอบกินเค้กเราก็ไปเรียนทำเค้กให้เก่งเลยนะครับแล้วคุณก็ไม่ต้องไปบอกเขาด้วยว่าคุณทำเค้กเก่งคุณแค่ทำเค้กไว้ในเฟซบุ๊กของคุณหรืออะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดเขาเห็นบ้างเฮ้ยคนนี้ทำเค้กเก่งเขาอาจจะชอบคุณทีหลังก็ได้นะ แต่ถ้าเขาเห็นแล้วเขายังไม่ชอบคุณอยู่ดีเนี่ยด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับก็ไม่เป็นอะไรอย่างน้อยคุณก็ได้สกิลเพิ่มมา1อย่างแล้วก็ใครจะไปรู้ว่าถ้าเกิดคุณเก่งขึ้นมาดีขึ้นมาทุกทางเนี่ยต่อไปในอนาคตคุณอาจจะเจอคู่ที่เหมาะสมกับคุณแล้วก็เขาอาจจะชอบคุณคุณก็อาจจะชอบเขาตรงๆก็ได้นะครับนั่นแหละท้องผูกจนเป็นร้อนในทำให้น้ำหนักสูงลดยังไงดีลดอาหารก่อนเลยครับต้องลดที่อาหารก่อนเลยอาหารมันทำให้เราน้ำหนักเยอะขึ้นนี่แหละ กัญชาถ้าใช้ในคนที่เจ็บปวดอยู่ช่วยผ่อนคลายได้ถ้าใช้ในคนปกติหวังว่าช่วยหลับให้ดีขึ้นนอนจะหลอนเห็นตัวประหลาดเยอะแยะก็ไม่นะครับอย่างคุณมดดำอย่างเงี้ยตอนแรกก็ไปเชื่อเขาเหมือนกันเอากัญชามาหยดแล้วก็หลับเนี่ยเป็นไงสักพักหนึ่งต้องเลิกมันมีปัญหาเลิกยากมากไม่ได้อยู่ๆอยากเลิกแล้วเลิกได้เลยนะนั่นแหละเดี๋ยวปัญหามานะครับพอเจ็บข้อมือและมือบวมไปหาหมอได้แต่ยาแก้ปวดผ่านมาเป็นเดือนก็ยังบวมอยู่ต้องกลับไปหาซ้ำนะครับอืม ผมใช้กล้องของแล็ปท็อปถ่ายนะครับ
ทำไม F คุณหมอแนะนำงดมื้อเช้าหรือมื้อเย็นถ้าผมแนะนำให้งดมื้อเช้าดีกว่าเพราะว่ามื้อเย็นมันงดลำบากกว่าเยอะนะครับย้อมผมบ่อยทำให้ไตเสื่อมได้หรือเปล่าขึ้นอยู่กับว่าในสิ่งที่ย้อมผมมันมีอะไรอยู่ในนั้นแต่มันทำให้เป็นมะเร็งได้นะครับผมเคยเจอคนที่ย้อมผมหรือทำงานเป็นช่างผมบ่อยๆแล้วมาด้วยมะเร็งเม็ดเลือดอย่างเงี้ยเจอเยอะเหมือนกัน คนที่เชื่อกัญชาไม่เชื่อวัคซีนมากลุ่มเดียวกันผมก็ว่าอย่างนั้นเหมือนกันนะครับคนพวกเนี้ยมันจะเขาจะเพี้ยนหน่อยนะจะอะไรที่หมอแนะนำเนี่ยจะไม่เชื่อจะไปเชื่อคนไหนที่ไม่ใช่หมอนะครับหรือว่าถ้ามีหมอคนไหนที่แบบอุตริพูดอะไรที่มันสวนทางกับหมอทุกคนเนี่ยเขาจะยกย่องเลยโอ้โฮหมอคนนี้เนี่ยกล้าหาญมากที่ออกมาพูดความจริงต้องขอขอบคุณเราเชิญมาออกรายการอะไรอย่างเงี้ยนะเขาก็จะเชื่อคนพวกนี้นะครับแต่ผมมองว่าก็มันก็แล้วแต่บุญแต่กรรมเนาะใครทำอะไรมาก็ได้แบบนั้นเข้าไปนะครับ คนที่เป็นกบในกะลาของแท้มันก็คิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นกบที่อยู่นอกกะลามันก็จะเป็นแบบเนี้ยนะครับคนที่โง่ก็จะบอกว่าตัวเองฉลาดนะคนที่ฉลาดของจริงเขาก็จะไม่ค่อยพูดอะไรเหมือนกับคนที่พยายามอยากจะเป็นหมอเนี่ยก็มักจะหลอกคนอื่นด้วยการเอาเสื้อกาวมาใส่นะครับเสื้อสครับมาใส่มีสเตตแขวนคอหรือไปถ่ายอะไรกันที่มันมีโรงพยาบาลแต่หมอที่แท้จริงเนี่ยมันไม่ต้องพยายามนะครับไม่ค่อยมีหมอคนไหนที่เขาใส่ชุดหมอมานั่งเล่นเท่าไรหรอกครับนะน้อยมากยกเว้นว่าโฆษณาของทางโรงพยาบาลงั้นต้องใส่ชุดหมอมันจะใส่ชุดอะไรมาก็มันก็ไม่เข้ากันนะแค่นั้นเอง2วันก่อนพบว่าข้อเท้าบวมทั้ง2ข้างแต่จะบวมน้อยลงหลังจากเดินลู่วิ่งสักครึ่งชั่วโมงนะครับยังมีบวมขึ้นถ้าไม่เคยไปตรวจร่างกายให้ไปตรวจก่อนนะครับแล้วก็อันที่2คือเราต้องลดพวกของเค็มก่อนเลยนะถ้าทานเค็มเนี่ยมันจะบวมนะครับผ่าตัดไส้เลื่อนไปแล้วรู้สึกได้ว่าเป็นที่จุดเดิมอันนี้ต้องไปตรวจนะครับต้องไปตรวจซ้ำ กัญชาเราใช้เองไม่ได้ใช้ตามโดสที่หมอสั่งจะมีอันตรายหรือเปล่ากัญชาเนี่ยมันมีอันตรายเสมออยู่แล้วแหละนะครับเราอาจจะมีหรือไม่มีหรือบางทีมีแล้วไม่รู้ก็ได้นะครับแต่ตัวมันเองอะมีกัญชาเสมอมีปัญหาเสมอนะครับเหตุใดเวลาเป็นไข้จะมีอาการปวดเนื้อปวดตัวปวดข้อเพราะว่าสารการอักเสบที่หลั่งออกมาในเวลาที่เราไม่สบายนี่แหละครับมันทำให้เรามีอาการปวด ออกกำลังกายแล้วรู้สึกว่าร่างกายมันล้าไม่มีแรงต้องกินอะไรเสริมต้องกินอาหารครับต้องกินอาหารต้องกินน้ำไม่เพียงพอเสริมนะครับถ้าเราพลังงานไม่เพียงพอแล้วไปออกกำลังกายมันจะล้านะครับอืมเสียใจแบบสุดขีดทำให้ผมขาวทั้งหัวเป็นไปได้หรือเปล่าได้ครับ40ปีทำลิฟต์ไปแล้วเพิ่งรู้ผลว่าเป็น High Seal หมอนัดตรวจทุกเดือนเป็นเวลา5ปีตอนนี้กลับมาออกกำลังกายพยายามทำใจให้ผ่อนคลายแต่แว็บคิดเรื่องเป็นอะไรเป็นมะเร็งตลอดเลยนะครับไม่เป็นไรครับเราคิดเรื่องอะไรเราก็ดึง ให้คือเราต้องมีสติก่อนเลยนะมันดีแล้วแหละที่คุณรู้ว่าคุณคิดเรื่องมะเร็งมันก็เหมือนคนที่พยายามอ่าสร้างสมาธิขึ้นมาสักอย่างใช่ไหมคือคนที่สร้างสมาธิเนี่ยจะมีปัญหาอะไรอย่างหนึ่งก็คือมันจะมีอะไรแว็บเข้ามาในหัวตลอดเวลาแว็บซึ่งแบบนั่งอยู่หายใจเข้าหายใจออกโอ้อาหารลอยมาแล้วอย่างเงี้ยแต่หน้าที่ของคุณน่ะไม่ใช่หน้าที่ในการบอกว่าอันนั้นคือความผิดปกติคุณต้องแบบอาหารลอยมาโอ้ อาหารมันเป็นสิ่งรบกวนสมาธิ เรารู้แล้วว่าเรากำลังมีสิ่งรบกวนสมาธิ ไม่เป็นไรให้เราเฝ้ารอเฝ้ามองด้วยการมีสติ อย่างงี้ก็เหมือนกันแว็บแรกคิดถึงเรื่องมะเร็งโอ๊ะเรามีสติเรารู้แล้วว่าเรากำลังคิดในสิ่งที่มันไม่ควรจะคิดแล้วมันไม่ใช่มะเร็งแล้วก็มองเมื่อไรความคิดนั้นมันจะหายไปมองๆๆมาเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็หายไปเองนะครับทำบ่อยๆคอยเตือนตัวเองบ่อยๆนะครับ ท้องผูกในวัยรุ่นเกิดจากทานอาหารไม่เป็นเวลาก็ได้นะครับต่อมน้ำเหลืองอักเสบอันนี้ไม่น่าเกี่ยวกันแล้วนะครับนี่ไม่ใช่ท้องผูกกับต่อมน้ำเหลืองอักเสบใต้กรามซ้ายเนี่ยไม่ใช่เหตุผลที่มีความเกี่ยวเนื่องกันต้องไปหาหมอแล้วว่าทำไมมันเป็นได้นะครับเดี๋ยวเราข้ามก่อนดีกว่าข้อความเยอะเกินเพราะว่าอีก12นาทีผมจะไปแล้วนะครับนั้นเราก็ต้องถ้าง่วงมากๆขณะขับรถเคยใช้วิธีไหนเรียกความตื่นกระฉับกระเฉงก็เปิดกระจกเลยครับ คลิปเรื่องยาลดน้ำมูกกับยาแก้แพ้ที่กินแล้วปลอดภัยออกฤทธิ์ดีอยู่คลิปไหนอยู่คลิปที่เกี่ยวข้องกับภูมิแพ้ครับผมลงไว้เมื่อปีที่แล้วต้องไปลองหาดูนะครับเด็กๆไม่ดูข่าวโตขึ้นมาดูแต่ข่าวนะครับโรคปัสสาวะไหลย้อนในเด็กหญิงทราบว่าหายเองได้หรือเปล่าอืมอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันต้องไปถามหมอเด็กดูนะครับว่ามันหายได้เองหรือเปล่าแต่ส่วนใหญ่ไม่หายเองนะครับ
เพราะว่าถ้าบางทีเราปล่อยไว้นานๆอะไตมันเสียไปด้วยซ้ำไปนะครับโรคนี้เป็นโรคหนึ่งที่ทำให้ไตเสียได้ในเด็กเลยนะครับดังนั้นต้องถามหมอเด็กนะผมเรื่องนี้ก็ไม่ได้เชี่ยวชาญเท่าไรแล้วเอ่อตอนเด็กเคยไปเทกคอร์สภาษาอังกฤษที่ต่างประเทศหรือเปล่าเคยไปพวก Summer Camp อย่างเงี้ยเคยไปครับไปอังกฤษไปนิวซีแลนด์ไปเที่ยวเล่นนะครับทาลัสซีเมียแฝงต้องทานโฟลิกเท่าไร5มิลลิกรัมครับไม่ต้องเกินนั้นเขียน To do list ในแต่ละวันที่มีงานเยอะๆหรือเปล่ามีเหมือนกันครับเดี๋ยวลืมนะครับ เป็นเดิมครั้งแรกที่อวัยวะเพศหญิงโรงพยาบาลให้ยาฆ่าไวรัส7วันกินไปแล้วเป็นอีกบ่อยแค่ไหนเกิดจากอะไรได้บ้างมีทีมป้องกันไหมครับมีครับคือเริมเนี่ยถ้ามันอยู่ในร่างกายของเรามันจะอยู่ไปตลอดชีวิตไม่มีทางหายไปไหนไม่ว่าคุณจะทำยังไงมันก็จะอยู่และเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่คุณอ่อนแอนะครับมันก็จะออกมาหรือบางทีถ้าเกิดคนไหนที่โกนขนอวัยวะเพศเนี่ยหรือไปยิงเลเซอร์นะครับเดี๋ยวเริมขึ้นนะครับตอนนั้นแหละแล้วถ้ามันขึ้นบ่อยจนกระทั่งเรารำคาญเนี่ย คุณก็ต้องกินยาต้านเริมกดมันไว้ตลอดเวลานะครับอาจจะเป็นยาที่ไม่ต้องกินบ่อยเช่นคุณอาจจะกินอ่า Valacyclovir อย่างเงี้ยทุกวันแต่มันต้องกินทุกวันนะไปตลอดชีวิตนะเพราะว่าไม่อย่างงั้นมันก็จะออกมาอีก กินอะไรเข้าไปแน่นท้องอืดท้องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ก็ไม่มีอะไรก็ดีแล้วครับเราก็ต้องไปดูว่าอะไรที่เรากินแล้วเราแน่นท้องเราก็ต้องเลิกกินไอ้ของแบบนั้นนะครับแล้วเวลาที่เรากินอะไรต้องอย่าลืมเคี้ยวให้ละเอียดนะถ้าคุณไม่เคยนับเนี่ยทุกๆคำคุณนับไปเลย40ครั้งแล้วคุณค่อยกลืนนะแล้วอย่าไปกินจนอิ่มมากๆเพราะว่ากินจนอิ่มมันก็อืดได้นะครับแล้วกินเสร็จปุ๊บก็ต้องไปเดินย่อยบางคนเนี่ยผมเห็นกินเสร็จแล้วก็นั่งอยู่ที่เดิมนั่งเล่นมือถืออยู่ที่เดิมไอ้อย่างงี้ก็อืดสิถูกไหมครับ แต่เขาก็จะเถียงอ้าวคนนั้นทำไมเล่นมือถือแล้วไม่เห็นมันจะเป็นอะไรเลยกินข้าวเสร็จแล้วก็นั่งอยู่เนี่ยบางคนนอนเราไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยทำไมเป็นเราที่ถ้าเราอยู่คนเดียวก็บอกสิครับว่าร่างกายของคนเรามันสร้างมาไม่เหมือนกันอยู่แล้วถ้าเกิดคุณมีปัญหาอยู่เนี่ยคุณไปทำแบบที่คนเขาไม่มีปัญหามันไม่ได้อยู่แล้วถูกไหมครับเหมือนง่ายๆถ้าเกิดนักวิ่งมาราธอนเข้ามาชวนคุณไปวิ่งเนี่ยเฮ้ยเราไปวิ่งกัน20กิโลดีกว่าขำๆถ้าคุณไม่เคยวิ่งมาก่อนขำๆของคุณตายได้เลยนะวิ่ง20กิโลนะถูกไหม เราจะไปทำเหมือนคนอื่นเขาไม่ได้ร่างกายเราถูกสร้างมาไม่เหมือนกันดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องทำอะไรที่เรามันดีต่อร่างกายของเรานะครับหลังตื่นนอนนิ้วจะล็อกเองได้แช่น้ำอุ่นทุกวันก็หายล็อกก็ดีแล้วครับแบบนี้เป็นการซ้อมเปียโนฮะคืออะไรจะให้นิ้วล็อกและข้ออักเสบแย่ลงในอนาคตหรือเปล่าอืก็มันก็แย่ลงได้นะคนที่เล่นเปียโนทุกวันบางคนก็นิ้วเสื่อมได้ดังนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องมีการแช่น้ำอุ่นมีอะไรอย่างเงี้ยบ่อยหน่อยเนาะยืดนะครับ ก็ขอบคุณคุณทริปนะครับที่สนับสนุนมานะครับเหมือนมาเปิดคลินิกตอนเช้าตอบคำถามคนอื่นก็ดีเหมือนกันนะครับแต่ผมยังไม่เคยแบบเปิดคลินิกออนไลน์เป็นทางการนะถ้าทำอย่างนั้นนี่คือแบบมันก็ดูการค้าไปเหมือนกันเนาะแต่ถ้าคิดจริงๆมันก็ไม่ได้อะไรแปลกนะเพราะว่าถ้าสมมุติว่าคุณไปตรวจที่โรงพยาบาลใช่เปล่าคุณก็ต้องจ่ายเงินไปตรวจกับเขาอะไม่งั้นเขาก็ไม่ตรวจให้คุณถูกเปล่าอย่างน้อยก็ต้องมีสิทธิ์อะไรสักอย่างซึ่งสิทธิ์พวกนั้นก็แปลว่าต้องมีคนจ่ายตังค์ให้คนมาตรวจไม่งั้นมันก็จะไม่ตรวจให้นะครับ อืมก็ดีแต่ผมอาจจะเคยลองเคยลองคิดเล่นๆเหมือนกันว่าวันนี้ถ้าใครอยากจะให้ผมตอบคำถามแบบครบเซตเนี่ยก็บริจาคมาเลยคิดตังค์มาเลยจบเรื่องเลยอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่านะแต่มันยังดูแล้วมันประหลาดอยู่ผมเลยรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเขาเรียกอะไรอะจริยธรรมมันไม่ค่อยดีอะถ้าในการทำแบบนั้นน่ะผมก็เลยยังไม่ค่อยทำนะครับ แต่ก็ไม่แน่เหมือนกันเพราะว่าผมก็เห็นหมอบางคนทำนะคือถ้าใครไม่ได้เป็นคนสนับสนุนไม่ได้เป็นเมมเบอร์ไม่ได้เป็นผู้ subscribe อย่างเงี้ยนะครับหมอเขาจะไม่ตอบเหมือนกันนะแล้วจะตอบก็ต้องส่งหลักฐานมาแล้วด้วยว่าเฮ้ยเป็น subscriber นะครับถ้าไม่งั้นเราไม่ตอบให้อะไรเงี้ยซึ่งจริงๆช่องอื่นน่ะหลายๆช่องก็ต่อให้เป็น subscriber บางทีหมอเขาไม่ตอบเหมือนกันก็มีนะครับอืม แยกไม่ออกว่าปวดเข่าจากกระดูกหรือเอ็นรอบเข่าอันนี้ต้องให้หมอตรวจครับหมอเขาจะมีวิธีว่าตรงเลยปวดจากกระดูกหรือเอ็นรอบเข่านะครับโดยการทดสอบเส้นเอ็นต่างๆว่าเราไปยืดเส้นเอ็นเส้นนั้นแล้วมันเจ็บระหว่างกดลงไปตรงเส้นเอ็นเส้นนั้นแล้วมันเจ็บไหมนะครับดังนั้นก่อนที่เราจะรู้ว่ามันปวดจากอะไรเนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่าเส้นเอ็นพวกนั้นมันคืออะไรบ้างอยู่ตรงไหนบ้างนะครับมีน้ำในข้อเข่าที่มันมากเกินไปอย่างงี้หรือเปล่านะครับ
แถวบ้านขายกัญชาโดดไปมาอยู่นิ่งๆไม่ได้แบบนี้กัญชายังปลอดภัยอยู่ไหมกัญชามันไม่เคยปลอดภัยในสายตาผมอยู่แล้วอะครับดังนั้นถ้าเกิดคุณมาถามผมเรื่องกัญชาผมก็จะตอบคุณไปตรงๆว่าผมไม่เห็นด้วยกับกัญชาเลยนะสำหรับผมมันไม่มีประโยชน์นะครับแต่ถ้าเราอยากจะใช้ก็เอาเลยนะครับตามสบาย ทีนี้อ่าถ้ามีปัญหาจากกัญชาเนี่ยหรือมีปัญหาจากอะไรที่ผมไม่เห็นด้วยเนี่ยตัวผมจะไม่รับแก้ไขปัญหาให้แล้วผมจะไม่ตอบคำถามพวกนั้นด้วยนะครับเช่นแบบไปใช้มาแล้วเนี่ยใช้แรกๆแล้วมันดีแล้วใช้ต่อมามันทำไมมันหลอนมันจะเลิกทำยังไงดีคะอันนี้มันต้องเป็นเรื่องของคุณแล้วครับคุณต้องไปปรึกษาคุณหมอที่โรงพยาบาลแล้วผมจะไม่ตอบสนองต่อเรื่องคำถามพวกนี้เพราะว่าผมถือว่าผมเตือนตั้งแต่แรกแล้วเราดันไปทำในสิ่งที่ผมเตือนอันนี้ช่วยไม่ได้แล้วนะครับ ผู้สูงอายุทำไมเดินหลังค่อมเพราะว่ากระดูกมันเสื่อมครับในคนที่หลังค่อมนี่คือกระดูกสันหลังมันทรุดไปแล้วมันกระดูกพรุนมากๆจนกระทั่งมันทรุดดังนั้นเนี่ยเวลาผู้หญิงหมดประจำเดือนเนี่ยจะต้องมีการไปตรวจเรื่องของมวลกระดูกด้วยนะครับถ้าคนอายุเยอะๆก็ต้องออกกำลังกายด้วยผู้ชายก็เป็นได้นะแต่มันเป็นยากกว่าผู้หญิงหน่อยนะครับออกกำลังกายตอนเช้าทุกวันก็ดีแล้วครับถ้าผมทำร้านกาแฟจะไปบ่อยๆไม่ได้ทำนะครับตอนนี้นี่ต่างจังหวัดกินน้ำท่อมสูบกัญชาก็อย่างงี้แหละครับ ผมยังใช้เฟซบุ๊กอยู่หรือเปล่าใช้ครับใช้แต่ว่าก็ไม่ได้ผมไม่ได้ให้ใครมาadd เข้ามาเท่าไรก็มีคน add มาเรื่อยๆแต่ไม่รับนะครับปล่อยว่างไว้อย่างงั้นน่ะยกเว้นถ้ามันผมรู้จักก็อาจจะรับหน่อยนะครับสุขสันต์วันวาเลนไทน์นะครับเดี๋ยวไว้พรุ่งนี้พรุ่งนี้ถ้าผมจะไลฟ์ก็อาจจะมาไลฟ์แป๊บหนึ่งนะครับกำลังฝึก Calisthenics ท่าไหนอยู่ไม่ได้ฝึกแล้วครับเล่นแต่ท่าเก่าๆนั่นแหละพอแล้วมากกว่านั้นเดี๋ยวผมว่ามันอาจจะบาดเจ็บได้นะครับ ในวัยขนาดนี้ท่าบางท่าเราก็ไม่ควรจะไปทำมันนะครับเมืองการอากาศเย็นก็ที่นี่ก็น่าจะเย็นสบายเหมือนกันนะครับ PM เยอะมากที่กทมผมยังไม่ได้ออกไปนอกห้องเลยยังอยู่แต่ในห้องนะครับแต่ว่าเปิดไอ้เครื่องนี้ไว้อยู่เหมือนกันนี่ตัวนี้นะแล้วก็เปิดทิ้งไว้ติดโควิดรอบ3แล้วแต่ไม่รุนแรงใช้ยา Molnupiravir ก็ดีแล้วครับใช้ก็ใช้ให้หมดนะ มันจะมีคนชอบมาถามว่าเนี่ยหมอเขาให้มากินไม่หมดได้ไหมอาการมันดีขึ้นแล้วคือผมก็อยากตอบไปถ้าอย่างงั้นคุณไม่ต้องกินตั้งแต่แรกเลยดีกว่าทนเอานะครับบางคนบอกอ้าวกินนี่ Paxlovid แล้วทำไมมันขมปากจังเลยมันก็เป็นอย่างงั้นอยู่แล้วครับมันเป็นผลข้างเคียงของมันนะอาหารเป็นพิษควรรักษาอย่างไร Supportive treatment ครับคือให้ยาตามอาการนะถ้าอ้วกมากก็ให้ยาต้านการอ้วกปวดท้องก็ให้ยาแก้ปวดท้องท้องเสียก็ให้ยาลดอาการท้องเสียนะครับเพราะว่าพวกเนี้ยมันไม่มียาเฉพาะเจาะจงกับมันนะครับ อืนี่อะไรเนี่ยคุณแสงเดือนนี่ก็ต้องมีการตรวจเรื่องของตรวจร่างกายเกี่ยวข้องกับอ่าการกีฬาการออกกำลังกายพวกนี้ก็ดีนะครับแต่ว่าพวกเวลาเราตรวจอะไรพวกเนี้ยบางทีมันต้องละเอียดหน่อยนะอย่างเราต้องรู้ว่าอย่างถ้าทำมืออย่างเงี้ยแล้วมันปวดมากๆเลยempty the can อย่างเงี้ยท่าเนี้ยก็คือ rotator cuff มันฉีกนะถ้าเกิดว่ามีอาการปวดหรือว่าจะยกแขนยกไม่ขึ้นเลยอย่างเงี้ยนะครับ พวกเนี้ย rotator cuff ฉีกเราต้องไปผ่า rotator cuff เราก็ต้องรู้ว่าท่าไหนเอาไว้ตรวจอะไรด้วยนะอาร้านก๋วยเตี๋ยวแอบใส่กัญชาแล้วนอนไม่หลับก็จะมีแบบนี้แหละครับนะนิ่ว0.8เซนปวดจนอาเจียนนะครับไปโรงพยาบาลเอกชนตี2หมอแนะนำให้ยิงสลายส่งตัวไปโรงพยาบาลประกันสังคมประกันสังคมไม่ยิงให้กลับมาทานน้ำตะไคร้ตอนปวดไม่ไหวแล้วกำลังไปโรงพยาบาลดีแล้วครับรีบไปเลยดีกว่าเพราะว่า0.8มันมันไม่หลุดออกมาหรอกครับนะอะไรก็แล้วแต่ที่ใหญ่กว่า0.6เนี่ยมันไม่ค่อยหลุดหรอกนะครับ 6 Tips ทำท่า squat ได้ไหมครับได้ครับก็ไม่ต้องทำลึกลงไปเท่าไรเองครับว่ะถ้าวันไหนที่เราอยากจะดีเดี๋ยวผมก็อาจจะทำไลฟ์เฉพาะเมมเบอร์จะได้มาตอบได้ละเอียดเหมือนกับครั้งที่ผ่านมาเหมือนก็ดีเหมือนกันนะครับ
ถือเป็นการเก็บเงินชนิดที่ดูมีจรรยาบรรณหน่อยนะไม่ไม่มีการเลือกปฏิบัติเพราะว่าถ้าเขาจ่ายตังค์มามันก็ต้องทำให้คุ้มถูกไหมเออดีเดี๋ยวเราเอามั่งเลขบัญชีที่ไทยอย่าดีกว่าครับมันดูถ้าเราจะให้เลขบัญชีที่ไทยแต่มันก็มีคนโอนมาทั้งเลข CPAP ข้างหลังของผมเองนี่แหละใช้ดีไหมดีสิครับนะ คนไข้ปลูกถ่ายปอดของผมเคยไปแอบกันใช้กัญชาไว้แล้วจับได้หรือเปล่าดุมากเลยครับผมเนี่ยเป็นคนที่ดุสุดๆเลยนะอืมคุณจะสังเกตว่าไลฟ์หลังๆเนี่ยผมจะแสดงตัวตนในการดุคนออกมาค่อนข้างที่จะมากนะครับซึ่งผมก็เป็นอย่างนั้นน่ะนะจริงๆแล้วเนี่ยนะเพราะว่าคือเนื่องด้วยผมตอนเด็กๆก็เป็นคนที่อารมณ์ร้อนมากอยู่แล้วแล้วก็จะขี้รำคาญมากเวลาที่มาเจออะไรโดยเฉพาะสิ่งที่ถามซ้ำแล้วซ้ำอีกเนี่ยผมจะไม่ค่อยชอบตอบเลย เหมือนอย่างถ้าผมตรวจคนไข้แล้วคนไข้ถามอย่างเดิมอะซ้ำผม2-3รอบผมก็จะมองหน้าคนไข้แล้วก็ครับแต่จะไม่อธิบายอะไรเพิ่มแล้วเพราะว่าเราได้อธิบายไปแล้วแล้วก็ไม่พูดด้วยว่าเมื่อกี้อธิบายไปแล้วครับอะไรเงี้ยคือก็คนไข้ก็ต้องรู้เองอะครับว่าใช่ครับใช่เราอธิบายไปแล้วเราจะอธิบายยังไง3-4รอบนะครับแล้วมันเป็นหน้าที่ของพวกคนที่ฟังเราด้วยที่จะต้องเข้าใจเสียเองเพราะว่าคุณต้องรู้ถ้าผมตรวจคนไข้วันละหลายๆคนเนี่ยผมต้องฟังไอ้ของที่มันซ้ำกันเนี่ยวนไปวนมากี่รอบแล้วเนี่ยใช่ไหมครับ ขนาดคุณเองเนี่ยผมเชื่อเลยว่าถ้าเกิดคุณเจอไอ้ของที่มันเป็นแบบผมเนี่ยคุณเองก็หงุดหงิดเหมือนกันแหละนะดังนั้นผมก็จะตรวจก็จะบอกไปตรงๆนี่แหละ Syphilis TPHA มี Titer เท่าไรถึงว่าไม่แพร่เชื้อผมจำไม่ได้เหมือนกันครับแต่รู้สึกว่า RPR เนี่ยมันจะไม่หายไปไหน FTA ABS เนี่ยต้องหายไปก่อนหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะต้องลองถามหมอที่เขารักษาอยู่เพราะผมไม่ได้รักษา Syphilis มาเป็นชาติแล้วนะลืมไปแล้วอืม ผมเริ่มเสื่อมน้องชายมันน่าจะเป็นผมเริ่มน้องชายเสื่อมไม่ใช่เหรอครับ Erectile dysfunction กินยา Sildenafil กินบ่อยก็กินได้ครับไม่ได้มีอะไรเร่งด่วนต้องสั่งเซเว่นกินตลอดแบบนี้อันตรายหรือเปล่าก็ถ้ากินก็ดูแล้วกันว่าข้างในนั้นมันมีสารอาหารอะไรอยู่บ้างบางอย่างก็อาจจะอันตรายบางอย่างก็อาจจะไม่อันตรายได้นะครับแชมพูเปลี่ยนสีผมใช้นานๆไตเสื่อมไม่น่าเกี่ยวกันครับ squat ตามที่ผมทำทีแรกคิดว่ายากทำไปเรื่อยๆทำได้ดีแล้วครับอืมเวลาไม่สบายไออยากให้เสมหะออกมาให้หมดทำอย่างไรดีก็นั่นแหละครับไอออกมาเรื่อยๆหรือใช้ยาที่มันละลายเสมหะมันก็จะไอออกมาได้ดื่มน้ำเยอะๆนะครับเยอะแค่ไหน3 ลิตรไปเลยต่อวันนะครับน้ำอุ่นก็จะทำให้มันออกมาได้ง่ายขึ้นคนไข้สูงอายุถ้าหากไม่มีญาติมาเขาจะทำใจได้ยากต้องอธิบายซ้ำๆอย่างในไทยบางทีไหมไม่มีญาติมาช่วยอธิบาย ก็ช่วยไม่ได้ครับ คือมันไม่ใช่หน้าที่ของหมอที่จะต้องดูแลให้มันครบทุกอย่างนะมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับไม่มีทางที่หมอคนหนึ่งจะดูได้ทุกอย่างเกี่ยวข้องกับคนไข้คนนั้นนะแล้วก็ไม่มีทางที่เราจะเข้าใจเขาได้หมดเราทำความเข้าใจได้แค่ไหนมันก็คือแค่นั้นนะครับเราต้องมีเส้นกั้นนะครับอย่างเช่นบางคนบอกว่าทำไมผมทำงานที่อเมริกาผมกลับ4โมงได้หมอที่ไทยเนี่ยเขาต้องอยู่โน่นยาวๆเลยคือผมมองอย่างงี้ เราสงสารคนไข้ไหมสงสารแต่เราต้องมีชีวิตของเราเองด้วยไม่ใช่ว่าเราสงสารไปเสียทุกเรื่องมันไม่ได้นะครับเราก็จะเสียประโยชน์ของตัวเองไปเพื่อเอาไปให้คนอื่นผมมองอย่างงี้ถ้าเราคิดจะช่วยคนอื่นเราต้องไม่เดือดร้อนเสียก่อนนะครับถ้าเราเดือดร้อนเราจะช่วยคนอื่นมันก็ไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไรในสายตาผมนะดังนั้นเนี่ยผมจะพยายามเท่าที่เราพยายามได้แต่ว่าถ้าอะไรที่เราพยายามแล้วมันไม่ได้จริงๆมันก็ไม่ได้ครับเราต้องแค่นั้นนะต้องรู้จักหยุดได้นะครับอืม ใช่ผมจะดุมากนะแอบกลัวไม่ต้องแอบนะครับกลัวได้เลยนะครับคือผมสามารถดุคนไปได้เรื่อยๆนะครับมันเป็นความสามารถชนิดหนึ่งก็มีคนอยากจะเตือนผมแต่ว่าเรื่องดุเนี่ยแต่ว่าไม่ต้องเตือนนะครับเพราะว่าผมไม่เปลี่ยนนะเคยมีคนส่งข้อความมาช่วงนี้เดี๋ยวนี้รู้สึกหมอดุจังสมัยก่อนรู้สึกใจดีมากกว่านี้แต่ตอนนี้ดุนะครับไม่อยากให้ดุเลยอะไรอย่างเงี้ยหรืออะไรก็แล้วแต่หรือบางคนขอเตือนอะไรหมออย่างหนึ่งได้ไหมครับหมอดุอะไรเงี้ยเราก็บอก ไม่ได้ครับไม่ต้องเตือนผมนะผมจะดุแบบนี้แล้วผมก็ไม่เปลี่ยนแปลงอะไรด้วยผมจะเป็นอย่างเงี้ยนะครับดังนั้นเนี่ยก็แล้วแต่ละกันว่าอยากจะรับชมหรือไม่อยากรับชมอันนี้เราปล่อยตามสบายเลยนะครับนี่เราพูดตรงๆกันตรงที่สุดเลยนะครับ
อืมอธิบายเร็วหรือเปล่าคนไข้ไม่ได้เข้าใจได้เร็วขนาดนั้นนะครับในทางกลับกันคนเป็นหมอก็อธิบายอย่างเดิมซ้ำๆแต่คนไข้อาจจะมานานๆครั้งเลยมารักษาบางอย่างเช่นที่ไม่ฟังเลยก็ถ้าเกิดคนไข้ส่วนใหญ่ผมจะอธิบายแล้วคนไข้ก็จะเข้าใจนะแต่จะมีคนไข้คนบางอย่างที่ชอบเถียงระหว่างที่ผมกำลังพูดอยู่อย่างเงี้ยผมก็จะบอกว่าเดี๋ยวเราผลัดกันพูดผมจะพูดก่อนแล้วพอผมพูดเสร็จคุณพูดต่อนะครับไม่งั้นมันไม่รู้เรื่องอะเรากำลังอธิบายอยู่กลางคันแล้วก็ แต่หมอผมไม่ได้เป็นอย่างนั้นแต่โตแต่ต้นแต่นี่อย่างงี้เราจะพูดจบได้ยังไงใช่ไหมครับงั้นก็บอกว่าคุณอยากจะพูดก่อนใช่ไหมงั้นคุณพูดก่อนคุณพูดเสร็จนะเสร็จแล้วไม่ต้องพูดต่อผมจะพูดบ้างมันต้องแบ่งกันอย่างงี้เลยไม่งั้นมันจะไม่รู้เรื่องซึ่งกันและกันนะครับขอบคุณคุณลูกช้างนะครับที่สนับสนุนมานะครับอืมใช่ไม่ต้องแอบกลัวๆได้เลยนะครับผมเนี่ยดุสุดยอดมากเลยนะอืม ฟังหมอตั้งใจอธิบายแล้วก็ในหัวมีอีกหลายคำถามจดไว้เลยครับก่อนที่จะไปหาหมอเนี่ยเราต้องมีคำถามในหัวก่อนแล้วเราก็เขียนไว้เรื่อยๆนะครับเวลาที่เราไปหาหมอเนี่ยเราจะได้ถามเขาได้นะครับเพราะว่าบางทีเราไปถึงเราลืมนะอย่างคนไข้ผมที่รักษากับผมประจำเนี่ยผมก็จะให้เขาก่อนมาหาเนี่ยทำการบ้านมาก่อนสงสัยอะไรก็เขียนมันมาเลยเขียนเยอะๆเพราะว่าเผื่อมันมาในห้องแล้วก็นึกไม่ออกอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็ไม่ได้ถามกัน เพราะว่าถ้าเขาติดต่อมาอีกทีหนึ่งผมก็ไม่ติดต่อกลับไปแล้วนะครับผมจะไม่คุยกับคนไข้นอกคลินิกจะไม่ใช่แบบส่งข้อความมาหาผมแล้วผมจะต้องตอบเปล่าไม่ตอบนะครับถ้าจะคุยก็มาคุยกันที่คลินิกนะที่พยุงลูกสะบ้าขาวจำเป็นหรือเปล่าสำหรับคนที่ชอบปีนเขาไม่ได้จำเป็นครับ Amoxicillin ต้องทานต่อเนื่องจนหมดใช่ครับฟังรู้เรื่องแต่จำทับศัพท์บางตัวไม่ได้ขอให้หมอเขาเขียนให้เราเลยครับ นะถ้าเราไม่ชินกับภาษาทางการแพทย์ก็ให้เขาเขียนออกมาดีที่สุดเนาะถ้าไม่ได้เขียนออกมาเนี่ยมันอาจจะไม่รู้ก็ได้นะครับแล้วจริงๆมันเป็นสิ่งที่เราต้องรู้นะคือมันเป็นร่างกายของเราอะนะมันไม่ใช่ร่างกายของคนอื่นดังนั้นถ้าเรายิ่งรู้เกี่ยวข้องกับร่างกายเราดีเท่าไรเราก็จะดูแลตัวเองได้ดีเท่านั้นนะครับสถาบันทางการแพทย์ที่เรียนจบมีผลต่อการเรียนต่อเฉพาะทางไหมครับมีครับตั้งคำถามเรื่องเรียนยังไงดีบางทีไม่อยากรู้ต้องกระตุ้นความอยากรู้อย่างไร มันก็แล้วแต่คนนะครับอย่างผมเนี่ยเรียนไปเพื่อใช้ประโยชน์ดังนั้นเนี่ยอะไรก็แล้วแต่ที่ผมจะใช้ประโยชน์ได้ผมจะเอามันไปเรียนนะครับก็จะต้องตั้งใจเรียนเพื่อจะเอาไปทำอะไรสักอย่างแต่ถ้าเราเรียนโดยไม่มีเป้าหมายไม่มีจุดหมายเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เรารู้สึกไม่ค่อยอยากจะเรียนเท่าไรนะครับเราไปเรียนแล้วก็นั่งเหม่อมองครูให้การบ้านเยอะจังมันไม่ได้อะไรเลยอย่างเงี้ยเราต้องพยายามรู้ว่าไอ้ที่เราเรียนเนี่ยใช้อะไรได้โดยการที่ใช้อะไรได้เนี่ยมันต้องมาจากเราไม่ใช่มาจากคนอื่นบอกว่า เราเรียนอย่างงี้ไปเพื่อที่จะเอาไปคำนวณตรงนั้นไงเปล่าครับถ้าคุณต้องไปฟังจากคนอื่นว่าความรู้นี้เอาไปใช้ทำอะไรเนี่ยแปลว่าคุณยังไม่ถึงขั้นแล้วเวลาที่คุณจบออกไปแล้วจริงๆเนี่ยมันจะทำให้คุณประยุกต์ความรู้ที่คุณเรียนมาไม่ได้คุณต้องหัดประยุกต์ตั้งแต่ตอนเนี้ยแหละนะเรื่องนี้เนี่ยแคลคูลัสเนี่ยมันเอาไปใช้ทำอย่างงั้นอย่างงี้ได้เจ๋งว่ะอะไรเงี้ยใช่ไหมครับคุณต้องมาด้วยตัวเองมันจะทำให้คุณอยากเรียนเพิ่มขึ้นด้วยตัวเองนะครับที่อเมริกากี่โมงแล้ว2ทุ่มครับ รายที่เล็บเท้ามานานควรรักษาอย่างไรถ้าไม่ถอดเล็บใช้ยานะครับพวกนี้ใช้ยาได้มันจะมียากินที่ต้องกินไปอย่างน้อยก็โน่นเลย6เดือนเนี่ย3-6เดือนส่วนใหญ่แล้วต้องไปหาหมอด้วยเพราะว่ายาพวกนี้มันมีพิษต่อตับดังนั้นเวลาที่เรากินยาตัวนี้อยู่ก็ต้องมีการตรวจตับเป็นให้หายนะครับใส่ CPAP ยังฝันเห็นงูก็ดีแล้วครับโดสของวิตามินอาหารเสริมแปรผันกับ Body Mass หรือเปล่าไม่ได้แปรผลเท่าไรหรอกครับ หมอให้เซอร์ไทารีนยาต้านไส้อยากทราบว่ามีผลต่อร่างกายไหมมีผลดีต่อร่างกายมากเลยครับแต่บางคนกินเซอร์ไทารีนเข้าไปแล้วมันอ้วนขึ้นหน่อยนะก็ต้องระวังตรงนี้หน่อยนะครับที่เหลือก็น่าจะยังไม่มีอะไรเดี๋ยวเราว่าเราจะไปก่อนแล้วดีกว่าอืมที่เหลือลองตอบคำถามด้วยตัวเองดูแล้วกันเนาะอืมกรดไหลย้อนเกิดจากอะไรทำให้ LES ไม่ฟังก์ชันเป็นไปได้ไหมเกิดจากภาวะกรดน้อยไม่ใช่ครับกรดมันจะเกิดกรดธรรมดาหรือไม่ก็กรดเยอะนี่แหละ เจ็บแปล๊บเหมือนเข็มทิ่มด้านล่างนิ้วโป้ง
ใช้มือกดก็ไม่หายนิ้วโป้งนานๆเป็นจากถ้านานๆเป็นทีก็เกิดจากมีอะไรไปกระตุ้นตรงบริเวณนั้นเช่นคุณเอาเท้าไปเหยียบอะไรนานๆเนี่ยรองเท้ามันหัวมันแคบมันเล็กหรือเปล่าถ้านานๆก็จะเป็นแบบนั้นได้นะครับมันเป็นปัญหาที่เส้นประสาทน้องสาวเป็นเริมอวัยวะเพศครั้งแรกตกทุกข์ใจมากก็ใช้ยาฆ่าเชื้อนะครับ ปลอบโยนยังไงดีอืมมันปลอบไม่ได้อะมันเป็นเช่นนั้นเองคือถ้าเป็นแล้วเนี่ยก็ยังดีที่เรารู้ว่ามันเป็นเราจะได้ใช้ยาป้องกันมันไว้ได้ไงครับอย่างที่เมื่อกี้ผมเล่าให้คนตะกี้ฟังทำไมพาราเซตามอลกินตามน้ำหนักตัวยากับอาหารเสริมมันคนละอย่างกันครับนะวิตามินก็คนละอย่างกันเหมือนกัน หมอบำรุงผิวหรือเปล่าบำรุงผิวโอเควันนี้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับไม่งั้นยิ่งคุยนานมันก็จะยิ่งมีคำถามโผล่ขึ้นมาเยอะอยู่ดีนะครับงั้นก็สวัสดีวันนี้เท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะมาหรืออาจจะไม่มาผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเราไม่ได้มาตามเวลาไม่ได้มีอะไรที่ตั้งไว้เฉพาะเจาะจงเท่าไรนะครับแล้วก็เดี๋ยวดูก่อนว่าอาจจะคุยเฉพาะเมมเบอร์ในบางวันนะครับเพื่อที่จะได้ให้ผลประโยชน์กับคนที่เป็นเมมเบอร์บ้างไม่งั้นเดี๋ยวเรามาตอบทุกคนมันก็ไม่ได้คำถามจะยาวเยอะแยะไปหมดนะครับนี่เอานี้ไป ให้แสงเลเซอร์นะครับขอบคุณคุณ Annie Jack นะครับที่สนับสนุนมาในตอนสุดท้ายเลยนะครับเดี๋ยวเรามาคุยกันใหม่คราวหน้าแล้วกันนะครับก็วันวาเลนไทน์ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วกันนะครับถ้าเกิดใครได้ช็อกโกแลตก็กินเยอะๆเลยนะครับมันอร่อยดีนะครับถ้าผมได้กินผมก็จะกินแหลกเลยนะวันนี้เท่านี้นะครับสวัสดีครับให้อันนี้อีกอันหนึ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะไม่มาวันนี้ไหมนี่นี่โอเคไปแล้วครับสวัสดีครับ